นี่มันที่ไหนกัน ฉันไม่ใช่กำลังเขียนวิทยานิพนธ์อยู่หรอ พระองค์ทรงตื่นแล้ว พระองค์ ขอเข้าเฝ้าพระพันปีหลวง ฝ่าบาทจงดื่มเถิด ฝ่าบาทท่านดื่มเก่งจริง จับฮ่องเต้ให้ได้ รางวัลจะหนักแน่นตามจับ อ้าว ไม่คิดเลยว่าชั้นศาสตราจารย์ประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยชั้นนำจะย้อนเวลามาเป็นฮงเต้ที่ถูกประณามตลอดการแห่งราชวงศ์หนานเจ้าซ่ง พูดต่อ ตอนนี้ปีอะไร เดือนอะไร ๆ ค่ะ ข้าจะบอกว่าบัดนี้เป็นปีเดือนใด พระองค์เพิ่งจะผ่านงานฉลอง วันคล้ายวันเกิดอายุครบ 20 ปีหรือว่ายังเมาค้างอยู่ อะไรนะ งานวันเกิด บันทึกในประวัติศาสตร์ปีที่ 882 แห่งราชวงศ์ต้า เฉียนเจ้าทรง อายุครบ 20 ปีถูกพระพันปีหลวง แย่งอำนาจกลายเป็นหุ่นเชิดแม่ทัพหานเฟย ที่ควรจะกอบกู้สถานการณ์ได้ แต่กลับไม่มีโอกาสรับใช้ชาติ เสียชีวิตที่ศาลาฟงโป จนทำให้แผ่นดินตกไปอยู่มือผู้อื่น พวกจีนรุกรานอย่างโหดเหี้ยม บ้านเมืองจะไม่เป็นบ้านเมืองไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเด็ดขาด และจะไม่ยอมเป็น ฮ่องเต้ที่ก้มหัว ขอเข้าเฝ้าพระพันปีหลวง ขอทูลพระพันปีหลวง นับตั้งแต่ราชสำนักย้ายมาทางใต้ พระองค์ไม่ทรงบริหารราชการแต่ทรงสำราญอยู่แต่ในวัง และเมื่อวานก็จัดงานวันเกิดใหญ่โตจนเมาล้มพับ การกระทำของพระองค์ก็ดูไม่เหมาะสมอยู่แล้ว ครับ ภายนอกมีทหารจินบี้รัดชายแดนภายใน ก็พบว่าท้องพระคลังว่างเปล่า ข้าพระองค์เกรงว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไป ราชวงศ์ต้าเฉียนของเราก็จะถึงคราววิบัติ ดังนั้นข้าพระองค์ขออาสากราบทูล ขอให้พระพันปีหลวง ว่าราชการแทนเพื่อบริหารสถานการณ์ บังอาจเฮอฉุยเจ้ากล้าพูดจาถอดฮองเต้ พระพันปียราชเทวี พระพันปิยราชเทวี อย่าได้ทรงตื่นเต้นไปเลย หรือว่าท่านลืมแล้ว ตอนที่พวกจีนบุกมา นั่นก็คือพระพันปี หลวงทรงสงบเยือกเย็นในยามวิกฤต เป็นคนแรกที่เสนอย้ายเมืองหลวงหนีลงใต้ และให้ผู้บัญชาการเหอควบคุมกองทหารองคักนี่ จึงช่วยรักษาราชสำนักไว้ได้ บัดนี้ พระพันปีหลวงทรงว่าราชการนั้นก็เป็นสิ่งที่สมควร ท่านไม่เชื่อก็ลองถามขุนนางในที่นี้ ดูใครมีความเห็น พระพันปียราชเทวี เห็นไหมจากนี้ไป ในราชสำนักต้าเฉียนของเราก็คือพระพันปีหลวง เป็นผู้ตัดสินใจ รักราชสำนักของข้า ข้าเป็นผู้ตัดสินใจ พระองค์ พระองค์ พระองค์ยังมีหน้าด้านมาพูดจาเหลวไหลในที่ประชุมอีก หรือว่ายังเมาไม่สร้างอยู่หรือฮ่า พระองค์คนนี้เพิ่งได้รับการแต่งตั้งจากพระพันปีหลวง เป็นผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ เฮอชุย เจ้าเป็นแค่ผู้บัญชาการ ทหารรักษาพระองค์ตัวเล็กๆ ใครให้ความกล้าเจ้า ให้พูดกับข้าแบบนี้ เจ้าเป็นอะไร อยากจะลอบปลงพระชนเจ้าหลวงหรือ พระองค์วันนี้ต่างจากแต่ก่อนแล้ว โปรดทรงระงับพระพิโรธ ท่านแม่ทัพเฮอเพียงแต่เป็นห่วงอนาคตของต้าเฉียนเรา พระองค์เมามาทั้งคืน คงจะไม่มีวิธีรับมือกับสถานการณ์ในตอนนี้ ใครบอกว่าข้าไม่มีวิธี วิธีของข้าคือยกทัพขึ้น เหนือต้านจึงยึดครองแผ่นดินกลางคืนกลับมา ๆฮ่าไม่ต้องพูดถึงว่ากำลังทหารจินเริงราแค่ไหน แม่ทัพหวานเหยียนจงเหวินโหดเหี้ยมไร้เทียมทานไร้คู่แข่งในใต้ล้า แค่พูดว่าพระองค์จะยกทัพขึ้นเหนือต้านจินพระองค์ มีคนไหม ข้ามีฮันเฟย เมื่อได้เกิดใหม่ เป็นเจ้าซ่ง แล้วข้าจะไม่ยอมให้เป็น เหมือนในประวัติศาสตร์เก่า ให้แม่ทัพชื่อดัง ไม่มีโอกาสรับใช้ ข้าพระเจ้าแผ่นดินกับขุนนาง ไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตราบใดที่เขากับกองทัพตระกูลหานยังอยู่ ข้าจะได้ใช้ความรู้จากชาติก่อนอย่างเต็มที่ ก่อกู้ต้าเฉียนจากวิกฤต ขานเฟย พระองค์คงไม่ลืมเมื่อ2 วันก่อน พระองค์ลงพระบรมราชโองการเองให้ประหารหานเฟย ตอนนี้จะกลับใจคงไม่ทันแล้ว แย่แล้ว เกือบลืมไปร่างก่อนหน้าของข้า ถูกคนอุบายแบ่งแยกของฝ่ายพระพันปีหลวงหลอก เมื่อเป็นข้าที่ลงพระบรมราชโองการเองแล้ว ข้าก็ตามไปเรียกคืนเองก็ได้
พระองค์ ดี พระองค์มีจิตใจฮึกเหิมเช่นนี้ ตาเฉียนของเราจะไม่รุ่งเรืองได้อย่างไร ถ้างั้นจะประทานทหาร 1,000 นายให้พระองค์อีก จะประทานให้พระองค์ จะประทานทหาร 1,000 นายให้พระองค์เป็นอย่างไร ดีแค่พันนายก็พอ พระองค์ ไม่ได้นะ งั้นพวกเราก็ขออวยพรให้พระองค์ กลับมาได้อย่างปลอดภัย เธอชุยวันที่ข้ากลับมา คือวันที่หัวเจ้าหลุดจากบ่า เจ้า ฐานเฟยราชสำนักต้าเฉียนทอดทิ้งเจ้าไปแล้ว เจ้าจะต่อต้านไปทำไมอีก หากตอนนี้หมอบกราบยอมแพ้และหันมาสวามิภักดีต่อต้าจีนของเราข้าจะมอบตำแหน่งสูงและผลประโยชน์มากมายให้เจ้าเป็นไงล่ะ ฮ่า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 หวานเหยียนจงฆ่าฮานเฟยเกิดเป็นคนของต้าเฉียนตาย ก็เป็นวิญญาณของต้าเฉียน จะไปร่วมทางกับพวกหมาป่าเช่นพวกเจ้าได้อย่างไร ท่านแม่ทัพหากสู้ต่อไปอีกต้องตายแน่ ให้ข้าพเจ้าเป็นกองหลังคุ้มกัน ท่านให้ถอยทัพเถิด ท่านมีชื่อเสียงเกรียงไกรตลอดชีวิต เพื่อราชสำนักที่หักหลังเช่นนี้มันไม่คุ้มค่าหรอก อุปปากหากองค์จักรพรรณดี มีพระบัญชาให้ข้าตาย ข้าก็ต้องตาย หากชีวิตของฮานเฟยสามารถทำให้องค์จักรพรรณดีตื่นรู้เร็วขึ้นได้ฮานเฟยยอมเสียสละโดยไม่เสียดาย ทหารทั้งหลาย อยู่ ลูกผู้ชายต้าเฉียนที่ดี ยอมหักไม่ยอมงอบนเส้นทางสู่ยมโลกหันเฟย จะไปร่วมทางกับพวกท่าน สังหารพวกสุนัขต้าจีนให้หมด สู้ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาอยากตายเหรอถ้าจะให้สมใจเจ้าลูกน้องทั้งหลาย จงเข้าโจมตี สู้ ท่านแม่ทัพหันข้าไม่ได้มาช้าไปใช่ไหม ธงมังกรท่านแม่ทัพ ดูเร็วนั่นคือธงมังกรขององค์จักรพารดี กองทหารองครักษ์ต้าเฉียนนี่เป็นไปได้ยังไง ข่าวกรองไม่ใช่บอกว่าฮ่องเต้ต้าเฉียน ได้ทอดทิ้งหานเฟยไปแล้วเหรอ ทหารทั้งหลายองค์จักรพรรณดีเสด็จมาช่วยเราแล้ว ตามข้ามา สู้ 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 เหล่าทหารจงฟังคำสั่งธงมังกรก้าวไปข้างหน้าจงสังหารให้ข้าทหารทั้งหลาย ฟังคำสั่งนำธงมังกร บุกไปข้างหน้าจงฆ่าให้หมด กลับมา โจมตีสองด้าน ไม่ดี ตกลวงแล้วถอนทัพทหารทั้งหลาย ถอนทัพพอ ข้าพระองค์หันเฟยควรตาย10,000 ครั้ง ปล่อยให้พระองค์นำกองทหารองครักษ์100,000เสี่ยงภัยมาช่วย ทหารองครักษ์100,000คุณนางหารท่านชมข้าเกินไปแล้ว ตอนนี้ในราชสำนักคนชั่วครองอำนาจ ก็พาได้แค่1,000 กว่าคน อะไรนะ เร็ว เข้าเร็ว เร็วเข้า เร็ว เร็วหน่อย ที่นี่ไม่มี หาคนนั้น พระองค์อย่ากลัวพวกนี้ ล้วนเป็นผู้พลัดถิ่นของต้าเฉียน ทุกครั้งที่การศึกสิ้นสุดลง พวกเขาก็จะมาจากร่างทหารที่ตายแล้ว ถอดเสื้อผ้ามาใส่ปกปิดร่างกายริบเสบียงอาหาร แต่พวกเขาทำกับทหารจีนเท่านั้น ไม่เคยรบกวนทหารต้าเฉียนที่ตายในสนามรบ. ขอพระองค์อย่าตำหนิพวกเขา ข้ามีสิทธิ์อะไร จะตำหนิพวกเขาชาวจิน รุกรานลงใต้ ประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัส ทั้งหมดนี้ ล้วนเป็นความผิดของข้า พระองค์ ในราชสำนักคนชั่วช่วยเต็มไปหมดปิดบังพระกรไม่เหลียวแลประชาชน นี่ไม่ใช่ความผิดของพระองค์ ราชสำนัก มืดมนขุนนางกังฉิน กินตำแหน่งเปล่า ข้าตั้งใจจะล้มล้าง ทุกสิ่งคืนความสว่างสดใสให้ต้าเฉียน ขุนนางหารจะร่วมสู้เคียงข้างข้าหรือไม่ ท่านหารยินดีจะสู้เคียงข้างข้าหรือไม่ ข้าพเจ้าหานเฟยยินดี จะทำทุกอย่างเพื่อพระองค์ แม้ต้องตาย10,000 ครั้งก็ไม่ปฏิเสธทอนี่
อันเฟย เจ้าไม่ใช่ตั้งใจจะตายเพื่อแสดงความตั้งใจ หรือต่อต้านชาวจีนหรือยัง ยืนงันอยู่ทำไม เขาเป็นใคร คนนี้คือเว่ยคัง ลูกพี่ลูกน้องของพระพันปีหลวง ก่อนหน้านี้พระพันปีหลวงทราบข้าพเจ้าจะขึ้นเหนือไปต่อต้านชาวจีนเป็นพิเศษส่งผู้ตรวจการมาคือผู้ตรวจการฆ่าศึกจีนถูกขับไล่ชั่วคราวแล้ว โอ้ถอนทัพแล้ว ถอนทัพแล้วเจ้ายังไม่รีบตาม หรือยืนงันอยู่ทำไม หากกล้าละเลยระวังข้าจะไปหาพระพันปีหลวงฟ้องร้องเจ้ากองทัพหาร300,000 นาย ทั้งหมดต้องตายตาม ท่านหันโนเขาพูดจาอย่างยิโสแบบนี้ตลอดหรือ เจ้าเป็นใครอ่ะ เสียงอึกทึก พระองค์ทรงฆ่าเว่ยคังกลับไปแล้วคงต้องแตกหักกับพระพันปีหลวง พระองค์เคยคิดบ้าง หรือไม่จะรับมืออย่างไร นี่คือ แผนป้องกันของที่ประทับชั่วคราว พระองค์ทรงจะ ท่านหานขอร้องให้ท่านกลับไป แล้วนำกองทัพหารยึดที่ประทับชั่วคราวก่อนยึดครองกองทัพองครักษ์ค่ะ ครั้งนี้จะจับไว้ในที่แคบ รับทราบ ลองคำนวณดู เวลาพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงปรีชาสามารถของเรา ตอนนี้ก็น่าจะสิ้นชีพใต้กีบม้าของชาวจีนใต้กีบม้าของชาวจีนไปแล้ว อุปปากพระเจ้าแผ่นดิน คือโอรสแห่งมังกรพวกเจ้ากล้าพูดถึงชีวิตของพระเจ้าแผ่นดินได้อย่างไร โอรสแห่งมังกรพระเจ้าแผ่นดินมีฝีมืออะไร หรือว่าพระราชินียังไม่รู้ดี ผู้บัญชาการเหอะพูดถูกแล้ว แต่ก่อนพระเจ้าแผ่นดินยังไม่กล้าฆ่าไก่เลย ตอนนี้กลับต้องเผชิญหน้ากับกองทัพ กินหน้าขำจนสุดๆ คงเป็นเพราะพระเจ้าแผ่นดินยังเมาค้าง จากวันนั้นสติไม่อยู่ ฮ่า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  ตอนนั้นฉันควรจะห้ามพระเจ้าแผ่นดินไว้ ฮ่าฮ่าฮ่า ราชสำนักไม่ควรไล่ผู้นำนั่งรอความตายทางออก ตอนนี้ไม่ดีกว่าตามที่พูดไว้ก่อนหน้านี้ ให้พระพันปีหลวงครองอำนาจร่างพระราชโองการนำข้าราชการข้ามแม่น้ำ ข้ามอะไรกัน พวกเจ้าไอ้ตัวเล็กตัวน้อยเมื่อไหร่ จะถึงคิวพวกเจ้ามาตัดสินใจ พระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินปลอดภัยก็ดีแล้ว นายพลหารล่ะ ฮ่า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 ฉันรู้แล้วนี่ ต้องเป็นศพของฮานเฟยแน่ๆ ตอนนี้ฮานเฟยตายแล้ว พระเจ้าแผ่นดินเสียที่พึ่งสุดท้ายไปแล้วยังมีอะไรจะพูดอีก ข้าเคยพูดเมื่อไหร่ ศพนี้เป็นของนายพลหาร ถ้านี่ไม่ใช่ศพของฮานเฟยแล้วจะเป็นของใคร ใคร ผู้บัญชาการเฮ่อเปิดดูเองก็รู้ เว้ย ผู้ตรวจการเว้ย ผู้ตรวจการเว้ย เจ้ากล้าฆ่าน้องชายของข้า เว้ย คัง ในฐานะผู้ตรวจการหนีศึก ยังพูดจาหยาบคาย ใส่ข้าล่วงละเมิด ผู้มีอำนาจทำไมไม่ประหาร เจ้าบังอาจ ข้ายังมีอะไรที่บังอาจยิ่งกว่านี้อีก ผู้บัญชาการใหญ่เหอ เจ้ายังจำได้ไหม ก่อนที่ข้าจะขึ้นเหนือ ข้าพูดอะไรกับเจ้า ช่วย วันนี้ข้ากลับมาแล้ว ก็ถึงเวลาที่หัวเจ้าจะหลุดจากบ่า เจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าพระองค์จะประหารข้าหรือ ขอให้เจ้าไปให้ห่างจากข้า ข้าคุมทหารรักษาพระองค์100,000 นาย เป็นผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ ที่พระพันปีหลวงทรงแต่งตั้งยิ่งเป็นขุนนางผู้มีคุณต่อแผ่นดิน จะฆ่าข้า เจ้ากล้าดี ข้าบอกแล้ว ไปให้ห่างจากข้า ไม่อย่างนั้นยังไง เจ้ายังกล้าฆ่าข้าอีก ถ้างั้นก็ลงมือเลย ใช้ดาบของเจ้าปาดคอข้า มาสิยะฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่อย่างนั้น เลือดเจ้าจะเปรอะเปื้อนเกราะของข้า ชาติหน้าจงจำไว้ให้ดี ผู้ที่ยั่วโมทราชันต้องตาย ท่านแม่ทัพพอ ภายในที่ประทับทั้งหมดถูกยึดแล้ว ดี เตรียมอุปกรณ์ทันที รีบตามข้าไปสนับสนุนพระองค์ครับ พระเจ้าแผ่นดินเจ้ากล้าฆ่าคนในที่ประชุมได้อย่างไร ในสายตาเจ้ายังมีหรือไม่ กฎหมายและประเพณีบรรพบุรุษยังมีกฎหมายราชวงศ์ต้าเฉียนหรือไม่ พูดซ้ำไปซ้ำมาก็แค่ประโยคเดียว พระพันปีหลวง สมองของเจ้ายังเหลืออยู่แต่ในฮาเร็มหรือ เจ้า ข้าพเจ้าว่าพระองค์ไม่ว่าอย่างไร ผู้บัญชาการเหอ เขาคุ้มครองพระองค์ และราชสำนักลงใต้ มีบุญคุณอย่างใหญ่หลวงเจ้ากล่าวจะฆ่าก็ฆ่าโหดร้ายเช่นนี้ เจ้าไม่กลัวที่จะทำให้ข้าราชการทั้งหลายใจเย็นหรือ ผู้ที่กลัวสงคราม และหนีคนชั่วที่ฉวยโอกาสแย่งชิงอำนาจ ยังถูกเจ้าพูดว่ายิ่งใหญ่เช่นนี้ ท่านอัครมหาเสนาบดีฉิน หากเจ้ายังไม่อยากจะฆ่า จะส่งเจ้าไปพบเขาทันที พระเจ้าแผ่นดินเจ้าไม่คิดหรือว่าข้าเหอชุยก็สามารถควบคุมราชสำนักได้ พระพันปีหลวงนั่งไม่ติดแล้วนะ ทหารจีนมีกำลังมาก ข้าพเจ้าเลี่ยงความรุนแรงของพวกเขา ชั่วคราวมีอะไรผิดไม่ใช่ ทุกคนต้องเป็นเหมือนเจ้าพาคนไปตายหรือ ดินแดนบรรพบุรุษจะยอมให้ผู้อื่นมาแตะต้องได้อย่างไร ใครกล้าขัดขวางข้าต่อต้านจิน ข้าจะฆ่าเขา ดีๆ ใครขัดขวางก็ฆ่า ข้าพเจ้าในวันนี้ จะดูเจ้าจะฆ่าคนได้อีกกี่คน ขอถามท่านทั้งหลายผู้เป็นที่รัก ตั้งใจจะไปตายกับพระเจ้าแผ่นดินโง่คนนี้ ไปตายด้วยกัน หรือตามข้าพเจ้าลงใต้ตั้งราชวงศ์ใหม่ ราชวงศ์ใหม่จะไปรอดได้ยังไง ใช่แล้ว ถูกต้องแล้ว พระพันปีหลวงทรงมองการไกล ทรงผูกมิตรกับพ่อค้าผู้มั่งคั่งในเขตเจียงหนาน เพื่อระดมทุนและเสบียงให้ราชสำนัก อัครมหาเสนาบดีกรมท่าเฮอหมิงขอถวายความจงรักภักดีแด่พระพันปีหลวง พระพันปีหลวงทรงมีสายตาอันแหลมคม ทรงรู้จักใช้คนให้เหมาะกับงาน ต่อไปราชสำนักจะต้องมั่นคง ข้าอัครมหาเสนาบดีกรมวัง ฟังทรงขอถวายความจงรักภักดีแด่พระพันปีหลวง พระพันปีหลวงทรงมีคุณธรรมแผ่ไพศาล ทรงปฏิบัติตามขนบธรรมเนียม ไม่เหมือนกับฮองเต้ ที่ข้าขุนนางผู้ซื่อสัตย์ข้าอัครมหาเสนาบดีกรมพิธี เยี่ยนเหลียงขอถวายความจงรักภักดีแด่พระพันปีหลวง งั้นพวกเราก็ไปกันเถอะ ไปเร็วๆไปกัน ฮองเต้ เห็นแล้วหรือยัง เหล่าขุนนางทั้งปวง นอกจากพวกหัวเก่าดื้อดึงเหล่านั้น ล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมของข้า ยามวิกฤตเช่นนี้ จึงจะเห็นว่าในราชสำนักยังมีผู้ซื่อสัตย์ ผู้ซื่อสัตย์ฮ่าให้ผู้ซื่อสัตย์ของเจ้าไปพบกับความตายซะ จัดการให้ข้า ฮ่องเต้ทรงรีบเสด็จออกไป หม่อมฉันจะคอยประกันหลังให้ น้ำใจของฮองเฮาข้ารับรู้แล้ว แต่ข้าไม่จำเป็นต้องหนี ฮ่องเต้ขอให้ทรงรักษาพระองค์ไว้ก่อน ข้าบอกแล้ว ข้าไม่จำเป็นต้องหนี พวกเจ้ากำลังรออะไรอยู่ ทำไมยังไม่ลงมือ ก็รอ พระบรมราชโองการของฮ่องเต้ พระพันปีหลวง ทีฮานโนฮานเฟยเจ้ายังไม่ตาย ขอพระราชทานกราบทูลฮ่องเต้ทัพหลวง ที่ประทับนี้ทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพตระกูลหาน แล้วกองทัพองครักษ์ก็ถูกจับกุมทั้งหมด ขอฮ่องเต้ทรงโปรดตัดสิน เป็นไปได้ยังไง อ้าว นี่มันเรื่องอะไรกัน เมื่อกี้ที่นำหน้าขึ้นไปสวามิภักดิ์ต่อพระพันปีหลวงก็คือเจ้า ข้าฝ่าบาท พระพันปีหลวงสมคบกับพ่อค้าขี้โกง กดขี่ขูดรีด ราษฎรยัดกระเป๋าตัวเอง เจ้าในฐานะอัครมหาเสนาบดีกรมคลัง กลับบอกว่าพระองค์ทำเพื่อราชสำนักตายซะ พระพันปีหลวงเลือกคนแต่พวกพ้องทำให้ขุนนางกังฉินได้อำนาจเจ้าในฐานะอัครมหาเสนาบดีกรมวังกลับบอกว่า พระองค์รู้จักใช้คน
ไม่ สมควรถูกประหารพระพันปีหลวงสร้างพาราคพวกเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว กล่าวร้ายว่าจะถอดห้องเต้เจ้าในฐานะอัครมหาเสนาบดีกรมพิธีการกลับบอกว่าพระองค์ปฏิบัติตามกฎหมายและจารีเจ้ามีความผิดไม่อาจให้อภัยได้ ฆ่าคนแล้ว น้ำใจในการฆ่าของฝ่าบาทเมื่อไหร่กัน ที่มันใหญ่โตขนาดนี้ นี่เป็นขุนนางอาวุโส3 รัชสมัยนะ แต่ต้องบอกว่าฟันแล้วมันสะใจดี ท่านแม่ทัพพานบัดนี้คนซื่อคนชั่วแยกแยะได้แล้ว ทั้งหมดจับกลุ่มให้ข้าไกว รับพระบัญชา จับกลุ่ม พระพันปีหลวงทรงโปรดช่วยชีวิตข้าด้วย หยุดเดี๋ยวนี้ฮองเต้เจ้ารู้หรือไม่ว่าขุนนางที่นั่งอยู่ที่นี่ล้วนเป็นตัวแทนของทหารทั่วแผ่นดิน คุมชีพจรของราชสำนัก หากเจ้าฆ่าพวกเขาราชสำนักจะต้องล่มสลายตาเฉียนก็จะไม่เป็นประเทศอีกต่อไป พระพันปีหลวงตรัสถูกต้องแล้วฝ่าบาทหากประหารขุนนางทั้งหมดไม่ทำให้ราชสำนักว่างเปล่าหรือว่าท่านจะทำเป็นผู้เดียวดายที่ไม่มีใครใช้ได้เลยหรือ พระพันปีหลวงขายตำแหน่งและยัดสถาบรรดาศักดิปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตพวกเจ้าแต่ละคนคือแมลงกินเมืองกินเลือดกินเนื้อของราษฎรกลับอ้างตัวเป็นชีพจรของราชสำนักถ้าเป็นเช่นนี้เจ็บยาวไม่สู้เจ็บสั้นข้าจะประหารพวกเจ้าทั้งหมดสร้างตาเฉียนขึ้นใหม่กองทัพตระกูลฮาน อยู่ ให้ข้า รับพระบัญชา พระเจ้าแผ่นดินเจ้ายังเด็กเกินไป พระพันปีหลวงยังมีอะไรอยากพูดอีกไหม ท่านนี้คือเจ้าของธนาคารต้าเฉียนทงหุ้ยหลี่ชงจินเงินไหลเวียนทั่วแผ่นดินทั้งหมดผ่านมือเขาหากเจ้ากล้าแตะต้องเขาพรุ่งนี้เงินทุนของต้าเฉียนหดตัวไม่มีเงินจ่ายภาษีเจ้าน่าจะแม้แต่เงินเดือนทหารก็จ่ายไม่ได้ท่านนี้หัวหน้าครอบครัวจางเจียแห่งหลิงหนานจางเฉียนโฉและเป็นเจ้าของโรงทอผ้าเจียงหนานเครื่องทอผ้าทั่วแผ่นดิน10มี8-9ผ่านมือเขาหากเจ้ากล้าฆ่าเขาไม่เกิน3 เดือนประชาชนจะไม่มีผ้าใส่ไม่มีสำลีกันหนาวคนตายจากความหนาวนับไม่ถ้วนเมื่อนั้นไม่ต้องให้กองทัพจีนเหรินบุกลงใต้เจ้าก็จะสูญเสียความนิยมจากประชาชนขวัญทหารเสื่อมโทรกลายเป็นกษัตริย์ที่สูญเสียประเทศสิ่งที่พระเจ้าแผ่นดินและพระพันปีหลวงพูดแม้จะน่าเกลียดแต่ก็เป็นความจริงทั้งหมดนะตระกูลขุนนางซับซ้อนและเกี่ยวพันกันหากกำจัดอย่างหุนหันพลันแล่นในอนาคตจะต้องเกิดความวุ่นวายทั่วแผ่นดินสร้างตาเฉียนใหม่เจ้าซ่งข้าบอกเจ้าแม้ว่าเจ้าจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินคนเหล่านี้เจ้าก็แตะต้องไม่ได้พวกเขาคือรากฐานของตาเฉียนไม่ใช่เจ้าที่กษัตริย์หนุ่มที่มีแต่ชื่อโอ้ในเมื่อพระพันปีหลวงมั่นใจเช่นนี้กล้าพนันกับข้าสักครั้งไหมพนันอะไร ก็พนันว่าใน7 วันข้าไม่มีพวกเจ้าเหล่านี้ที่เป็นรากฐานของต้าเฉียนด้วยความสามารถของตัวเองระดมผ้าทางการ100,000 ผืนเพื่อให้ประชาชนกันหนาวคำพูดอวดดีของพระองค์มันเกินจริงไปมากแม้แต่ร้านผ้าของตระกูลจางของข้า3 เดือนไม่หลับไม่นอนก็ทอไม่ได้ผ้า50,000 พับพระองค์ตรัสเช่นนี้คงเป็นแค่ความฝันเฟื่องข้าถามพวกเจ้ากล้าหรือไม่กล้าเดิมพันคืออะไรหากพระพันปีหลวงแพ้ข้าจะถอดถอนตำแหน่งพระพันปีหลวงของเจ้าห้ามเข้าหอหลวงตลอดกาลและห้ามมีส่วนร่วมในการเมืองแม้ว่าเจ้าเคยเป็นพระสนมเอกของพระมหากษัตริย์องค์กรจากนี้ไปจะไม่ต่างจากหญิงสามัญชนหากข้าแพ้ข้าจะเขียนโทษตนเองสละราชบัลลังก์ด้วยตนเองจากนี้ไปออกจากต้าเฉียนดีแล้วพระมหากษัตริย์นี่คือคำพูดของพระองค์ภายใน7 วัน ต้องนำผ้า50,000 พับออกมาพระมหากษัตริย์ไม่พูดเล่นเราไปกันพระองค์วันนี้ในหอหลวงมันหุนหันพลันแล่นเกินไปทำไมถึงง่ายได้เช่นนั้นนำราชบัลลังก์มาเป็นเดิมพันใช่แล้วพระองค์ขอให้ข้าพเจ้านำทัพตระกูลหานเพื่อชำระพระองค์จากผู้ชั่วร้ายฆ่าพวกข้าราชการทุจริตเหล่านี้แม้ว่าจะต้องแบกรับชื่อเสียงเลวร้ายตลอดกาลก็ไม่หวาดหวั่น
ใช้กำลังข่มขู่หอหลวง ไม่ใช่แผนการระยะยาว ข้าต้องการอย่างถูกต้องตามกฎหมายกำจัดพันธุ์พระพันปีหลวง แต่ภายใน7 วันทอผ้า 50,000 พับ แม้แต่เทพเจ้าลงมายังโลกก็ยากที่จะทำได้ แค่ผ้า50,000 พับ มีอะไรยากข้ามีวิธีของข้าเอง และนี่ก็เป็นวิธีแก้ไขวิกฤตต้าเฉียนของข้าวิธีที่ดีที่สุด ข้าจะจับตัวทั้งโลก อะไร การลักพาตัวทั้งโลกคืออะไร พูดง่ายๆ ก็คือการปฏิวัติกำลังการผลิตก่อน เพิ่มกำลังการผลิตอย่างมาก ด้วยสินค้าที่ดีและราคาถูก บทขยี้สิ่งที่ตระกูลขุนนางทางใต้ผลิต หลังจากนั้นก็ขายให้ประเทศรอบข้างในราคาต่ำทุ่มตลาด สินค้าของต้าเฉียนทำให้พวกเขาห่างจากเราไม่ได้อีกต่อไป ผลิตภัณฑ์ต้าเฉียนเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ก็พิมพ์ธนบัตรต้าเฉียนออกมาทันทีที่ไกลปนของประเทศต่างๆ สกุลเงินสากล ในที่สุดก็ผ่านการควบคุมอำนาจทางการเงิน เปิดสงครามการเงินให้ประเทศทั้งหลาย ในโลกทั้งหมดต้องพึ่งพาต้าเฉียนเช่นนี้ ก็ไม่ต้องใช้ทหารแม้แต่คนเดียวทำให้ทั่วโลกยอมสวามิภักดีพวกเจ้าเข้าใจหรือยัง พระองค์ ท่านควรจะ หรือไม่ก็บอกฉันตรงๆว่า ต้องตีใครข้าพเจ้าจะยอมเสี่ยงชีวิตอย่างแน่นอน แม้ตายก็ไม่ปฏิเสธ แม้ตาย10,000 ครั้งก็ไม่ปฏิเสธ ช่างมันเถอะ พวกเจ้าจะรู้เองในภายหลัง ตอนนี้ไปแทนฉันให้ เรียกอธิบดีกรมโยธามา พระองค์เรียกใครมา อธิบดีกรมโยธา ทำไม เขาก็เป็นพวกของพระพันปีหลวงด้วย งั้นก็เรียกร้องอธิบดีกรมโยธาเรียกมาก็ได้ พระองค์อาจลืมไปแล้ว อธิบดีกรมโยธา คือท่านอย่างนะ กล้าหาญข้าไม่สนว่าเขาจะแท้หยาง หรือแท้ม้า พระมหากษัตริย์มีคำสั่งเขากล้าไม่มาได้อย่างไร พระองค์ท่านอย่างนี้ ท่านอย่างนี้ ท่านอย่างนี้คือพ่อตาของพระองค์นะ นั่นเหมือนนั่นมันเป็นคนในครอบครัวนี่นา งั้นข้าก็ต้องไปเยี่ยมเยือนด้วยตนเองเถอะฮ่าฮองเฮา หยุดอยู่ที่นั่น เสี่ยวรีบมาทักทายพระองค์ พระองค์นี่คือของพระมเหสีน้องสาว หยางเสี่ยว และเป็นช่างหญิงคนเดียวของกระทรวงโยธาธิการ พี่ เสี่ยวได้ยินว่าเธอเมื่อวานในราชสำนักทำลายล้างไปทั่ว อวดดีมากเลยทำไมวันนี้ถึงมีเวลามาที่บ้านหยางของเรา เสี่ยวอย่าทำให้เสียมารยาท ไม่เป็นไร ข้ามาเยือนวันนี้มีเรื่องจะขอคำปรึกษาจากท่านหยางสร้างชู ไม่แปลกใจที่พี่สาวกลับมาตอนกลางคืนเมื่อวานที่แท้ ก็เพื่อรีบกลับมาช่วยพูดดีให้เธอ พี่ใหญ่พ่อเราแต่ก่อน ช่วยเขาขึ้นครองราชย์ออกเงินออกแรง แต่ผลลัพธ์ล่ะ เขากลับหมกมุ่นกับสุราและผู้หญิงทั้งวันทิ้งราชการให้พี่อยู่ในวังหลัง ถูกมองด้วยสายตาเย็นชาไม่พอ ยังทำให้พ่อเราโกรธจนนอนป่วยอยู่บนเตียง หลังจากนั้นก็ปิดประตูไม่ออกมา น้องสาว เรื่องในอดีตอย่าพูดถึงอีก พระองค์ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว มีอะไรต่างกันก็แค่มาขอความช่วยเหลือจากบ้านเรา ในสวนเสียงดังอะไรกันไม่สมควรเลย ท่อ ไม่ทราบว่าพระองค์เสด็จมา มีเรื่องอะไรหรือ ก็แค่ให้พ่อช่วยเขาจัดการเรื่องยุ่งเหยิง ข้ามาเยือนวันนี้ ต้องการเชิญท่านสร้างชู ออกมาจัดระเบียบ กระทรวงโยธาธิการ ช่วยข้าควบคุมการสร้างสิ่งหนึ่ง พ่อดูสิ ฉันบอกแล้วไง เขาก็แค่ต้องการให้พ่อช่วยเขาทำสิ่งประดิษฐ์แปลกประหลาดมาทำให้ตาพ่อสกปรก ถูกปาก ข้าพเจ้าแก่ชราอ่อนแอ ไม่สามารถรับใช้ได้แล้ว หากพระองค์ต้องการทำอะไร สิ่งของสำหรับค่าเวลาในราชสำนัก มีช่างฝีมือดีมากมาย สามารถหาคนอื่นที่เก่งกว่าได้ ท่านสร้างชูผู้แก่ ดูแบบแปลนนี้ก่อน ค่อยตัดสินใจก็ไม่สาย พ
นี่คือ นี่มัน ข้าขอถามอีกครั้ง ท่านอย่างสร้างชู ยินดีออกมาช่วยหรือไม่ เพื่อต้าเฉียนกำกับสร้างสิ่งนี้ พระองค์ทิ้งความหวังนี้ไปเถอะ วันนี้พ่อของข้าจะพูดอะไรก็จะไม่ช่วยพระองค์แน่ ออกไป ได้ยินไหมพ่อบอกให้ออกไป ข้าสั่งให้เธอออกไปต่างหาก อะไรนะ พ่อเรียกข้าออกไปเหรอ ฟังไม่เข้าใจหรือออกไปให้ผล สิ่งนี้ช่างประณีตเลิศเหรอ ชื่อว่าอะไร นี่พระองค์เป็นผู้ออกแบบ สิ่งนี้มีชื่อว่าเจนนี่ เครื่องทอผ้าแบบใหม่ ประสิทธิภาพการทอ เมื่อเทียบกับที่มีอยู่ สามารถเพิ่มได้ 50 เท่า สวรรค์คุ้มครองต้าเฉียน สวรรค์คุ้มครองต้าเฉียนจริงๆ ข้าพระองค์ไม่เคยคิดมาก่อนเลย พระองค์กลับมีพรสวรรค์อันน่าทึ่งเช่นนี้ หากสิ่งนี้สามารถนำไปใช้ได้จริง ย่อมเปลี่ยนโชคชะตาของต้าเฉียนได้แน่นอน ทำให้ประชาชนต้าเฉียนมั่งคั่งประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง ข้าพระองค์มันโง่เขลาแต่ก่อนไม่สามารถรับรู้ถึงพระองค์ ซึ่งมีลักษณะแห่งมังกรแท้ ควรตายหมื่นครั้ง เรื่องการกำกับสร้างสิ่งนี้ ก็ต้องพึ่งท่านอย่างสร้างชูแล้ว พระองค์เรียกข้าพระองค์ว่าอะไร ต้องพึ่งท่านพ่อตาของพระองค์แล้ว พระองค์วางใจได้ ข้าพระองค์จะกลับกระทรวงโยธาธิการ พรุ่งนี้ทุ่มเทเต็มที่จัดการเรื่องนี้ ข้าพูดอะไรไว้ล่ะ สุดท้ายก็โดนพ่อข้าไล่ออกมาไม่ใช่หรือ ข้าบอกพวกเจ้าให้รู้ อย่างเสียว บังอาจ พ่อออกมาทำไมท่านไม่ใช่สาบานแล้วหรือว่าจะไม่กล้าออกจากประตูวังอีก ข้าออกมาเพื่อส่งเสด็จพระองค์ต่างหาก อะไรนะส่งเขาเหรอ พระองค์ลูกสาวข้าถูกตามใจ จนเคยตัวมักจะพูดจาไม่รู้จักที่ตามที่สูง ขอพระองค์ได้โปรดยกโทษให้ด้วย ไม่เป็นไร นั่นแค่สันดานของเด็กสาว พระองค์ข้ายังมีคำขอที่เกินหน้าเกินตา พ่อตาพูดมาเถิด ข้าอยากฝากลูกสาวไว้กับพระองค์ ให้เธอเข้าไปอยู่ในวัง คอยเฝ้าปรนนิบัติพระองค์รับใช้ ตามที่พระองค์บัญชา ให้เธอได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม อะไรนะพ่อ ให้ฉันเข้าไปในวังรับใช้เขาเนี่ยนะ ฉันไม่ยอม อุปาก เรื่องนี้เธอไม่มีสิทธิ์ตัดสิน พระองค์คิดเห็นอย่างไร ตอนนี้ต้าเฉียนกำลังฟื้นฟูทุกอย่าง ข้าต้องการคนที่ซื่อสัตย์อย่างแท้จริง คนที่มีความสามารถพิเศษ ไปทำสิ่งต่างๆ ที่ก้าวล้ำยุคสมัย พ่อตาคนนี้ ดีนี่ได้1 แถม 1 อย่าคิดว่าแค่เล่นกลเล็กน้อยหลอกพ่อฉันได้แล้ว ฉันจะยอมตามคุณ บอกให้รู้ไว้เลยคนไร้ความสามารถอย่างคุณ ฉันจะไม่ยอมให้คุณมาบังคับให้จัดการงาน เสี่ยวเธอเชี่ยวชาญด้านกลไก แน่นอนอยู่แล้วฉันนี่ ตั้งแต่6 ขวบก็ศึกษากลไก แล้วอ่านตำราของสำนักโม่จนขึ้นใจหลาย ๆ เรื่องพ่อฉันยังสู้ฉันไม่ได้เลย เห็นนี่ไหม นี่คือสิ่งที่ฉันออกแบบมาอย่างประณีต อย่าทำมันพังสิ เลิกเล่นของเล่นเด็กๆซะบ้าง เอาใจใส่กับเรื่องที่เป็นสาระ ตามข้ากลับวังไปเรียนให้ดี เพื่อช่วยต้าเฉียนให้มีพลัง พระพันปีหลวงข้าพระพุทธเจ้า ได้สืบเสามาแล้ว ฮ่องเต้เมื่อวานพระองค์เสด็จไปหาอัครมาหาเสนาบดี กระทรวงโยธาธิการหยางเจิน ข้ายังคิดว่าเขาจะมีฝีมืออะไรซะอีก ที่แท้ก็กลับไปงับเงินเก็บในโลงศพพ่อตาเขาเองนี่เอง ใช่แล้วหยางเจินคนนี้แม้จะเป็นขุนนางอาวุโส3 ราชการ แต่ตัวเขากลับยากจนข้นแค้น เกรงว่าจะไม่มีทรัพย์สินอะไรเหลือ ที่จะควักให้พระเจ้าแผ่นดิน อัครมหาเสนาบดีชิน ข้าพระพุทธเจ้าอยู่ในที่นี้ สั่งให้จาง เชียนโฉให้โรงทอผ้า และร้านขายผ้าในนามของเขาปิดกิจการทั้งหมด หยุดดำเนินการภายใน7 วันนี้ ข้าจะทำให้ตลาดไม่มีผ้าไหมแม้แต่ผืนเดียว พระพันปีหลวงทรงปรีชาญาณ หลังจาก7 วันนี้ฮ่องเต้จะเสียรัฐาจากมหาชน
ข้าจะชิงอำนาจกลับมาในทีเดียว ครับข้าพระพุทธเจ้าจะไปจัดการเดี๋ยวนี้ ฮ่องเต้ คราวนี้ข้าจะดูให้ดี เจ้าจะพลิกตัวขึ้นมาได้อีกยังไง พระเจ้าแผ่นดินเครื่องทอผ้าแบบใหม่นี้จะสามารถผลิตผ้าได้100,000 ผืนจริงๆภายใน7 วันหรือ จริงแท้แน่นอน แต่ถ้าพระพันปีหลวงไม่ยอมรับข้อตกลงนี้ล่ะ จะทำอย่างไร พระพันปีหลวงจะไม่รับข้อตกลงก็ช่างเถอะ ข้าสร้างเครื่องทอผ้านี้ไม่ใช่เพื่อจะมาทะเลาะกับพระนาง แต่เพื่อที่จะก้าวออกเป็นก้าวแรกในการผูกมัดทั้งแผ่นดิน ความเป็นอยู่ของประชาชาติออกมาจากต้าเฉียน แม่ทัพหานข้าพระพุทธเจ้าอยู่ในที่นี้ ถือแบบแปลนนี้ไป สั่งให้กระทรวงโยธาธิการสร้างสิ่งของอีกชิ้น เรื่องนี้มีความสำคัญยิ่ง จงจำไว้ให้มั่น ต้องรักษาความลับ ครับ เจ้าให้แม่ทัพห่านไปสร้างอะไรกันนะ เจ้าเก่งขนาดนั้น ลองทายดูสิ ทายถูกข้ามีรางวัลให้ ใครจะอยากรู้ล่ะ น้องสัตว์ไข่ของข้านิสัยใจคอ แปลกประหลาดจังเลย ก็เพราะเจ้านั่นแหละ แกกลไกกล็อกที่เธอออกแบบมาอย่างประณีต ออกมาได้ง่ายดาย เธอเลยเสียใจนะสิ เปล่าเลย แล้วเป็นเพราะอะไร พระเจ้าแผ่นดินเซียวตั้งแต่เด็กก็เชี่ยวชาญวิชากลไกใจสูง หญิงทนงเธอเคยสาบานไว้ว่า ใครก็ตามที่สามารถแกะกลไกล็อกที่เธอออกแบบได้ คนนั้นจะเป็นผู้ที่ฉลาดที่สุดในแผ่นดินแล้ว เธอ ก็จะแต่งงานกับคนนั้น อะไรนะ พระมเหสี ข้าสาบานต่อฟ้าดิน ข้าไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นเลย มีหรือเปล่าพระเจ้าแผ่นดินก็รู้ดีในใจคือ ท่านหยาง ท่านนายพลหาร นี่คือชุดสุดท้ายของผ้า กรุณาตรวจสอบ รายงานท่านนายพลหารกล่องนี้บวกกับจำนวนที่มีอยู่แล้วในคลังสมบัติของรัฐ ตอนนี้มีมากกว่า ตอนนี้มีมากไม่น้อย ดี เยี่ยมมาก555พระองค์ พระองค์ จำนวนผ้าพอแล้ว เยี่ยมมาก น่าประหลาดใจที่ผลิตผ้าได้มากมายขนาดนี้ ท่านหยางมีส่วนสำคัญอย่างมาก พระองค์ทรงยกย่องเกินไปทั้งหมด ขึ้นอยู่กับเครื่องมือวิเศษที่พระองค์ประทานให้ช่วงไม่กี่วันมานี้ ข้าพเจ้าได้ครุ่นคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้าพเจ้าครุ่นคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้าพเจ้าครุ่นคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้ข้าพเจ้าครุ่นคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่กี่วันข้าพเจ้าครุ่นคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ช่วงไม่กี่วันมานี้ข้าพเจ้าได้ครุ่นคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และได้ปรับปรุงเครื่องนี้เพิ่มเติม วันนี้ได้นำเครื่องต้นแบบใหม่มาโดยเฉพาะ ท่านหยางแท้จริงแล้ว เป็นแม่ทัพใหญ่ของประเทศด้วย วิธีนี้การทอผ้าของต้าเฉียนจะเจริญรุ่งเรืองอยู่ไม่ไกลแล้ว แน่นอนอยู่แล้วนี่คือพ่อของฉันนะ อย่าทำให้พระองค์ไม่พอใจ ทั้งหมดเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ มีเครื่องมืออันทรงพลังนี้ สิ่งของที่ประชาชนใช้ป้องกันความหนาวในฤดูหนาว ทั้งหมดมีที่ไป พระองค์ทรงเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริง พระเจ้าแผ่นดิน ดูเหมือนว่านี่คือความมั่นใจที่คุณใช้พนันกับข้าพเจ้า เครื่องทอผ้าที่ได้รับการปรับปรุงและคนเก่า อัครามหาเสนาบดีกระทรวงงานหลวงที่ใกล้จะตายแล้ว วันนี้ถ้าพวกเขาไม่สามารถช่วยคุณได้นำผ้า10,000ออกมา คุณก็จะต้องสละตำแหน่งจักรพันธ์ดีประกาศให้ทั่วโลกรู้ ไทเฮาทำไมรีบร้อนจัง ยังต้องมาดูคลังหลวงด้วยตัวเองอีก แน่นอนถ้าพระองค์ทำข้อตกลงไม่สำเร็จ ให้คนปิดบังบัญชีทำให้เกิดเรื่องขำขันข้ายังต้องเห็นกับตาจึงจะเชื่อ ข้าเคยพูดเมื่อไหร่ ว่าข้าทำข้อตกลงไม่สำเร็จ
เรื่องขำขันภายใน7 วัน หาผ้าแสนผืนมา ไม่ต่างจากคนบ้าฝันเพ้อถ้าเจ้าไม่จนตรอกแล้วจะไปหาคนนี้ทำไมหยาง เก่าจ้างที่ลาออกไปนานแล้ว ถูกต้อง พระองค์ถึงตอนนี้ ยืนกรานรักษาหน้าตา ยังมีประโยชน์อะไร ท่านคงเอาไปแล้ว เงินเก็บของท่านเก๋าจ้างถอนออกหมดแล้วใช่ไหม ไม้เก่าๆเหล่านี้คงไม่ใช่ท่านหยาง เงินเก็บสุดท้ายสำหรับโลงศพใช่ไหม ฮ่าฮ่า พวกเจ้า ดูเหมือนจะรู้เรื่อง การเดินทางล่าสุดของข้าเป็นอย่างดี อย่าพูดวนไปวนมาเจ้า ทรงข้าถามเจ้าข้อ ตกลงวันนี้เจ้าสามารถเอามาได้ไหม ถ้าเอามาไม่ได้ เจ้าก็ต้องให้ข้า ข้าเฟย ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ เนื่องจากไทเฮารีบร้อนที่จะยอมแพ้ ยังไม่เปิดประตูคลัง ให้ไทเฮาดูให้ดี ข้าจะเอามาได้หรือไม่ รับทราบ อะไรทำไม ทำไมถึงมีมากมายขนาดนี้ สอบสวนได้ผลยังไง พระพันปีหลวง ท่านฉิน ผ้าเหล่านี้ล้วนแต่เป็นของทางการที่ผลิตอย่างดี อะไร เป็นไปได้ยังไง ฉินซง จางเชียนโฉ พวกคุณจัดการงานยังไงกันเนี่ย ขอพระพันปีหลวง ทรงทราบทางราชการแน่นอน เพียงแต่ไปที่บ้านของหยางซ่างซู หลังจากนั้นก็ไม่เคยไปอีกโรงทอผ้าใด ใช่แล้ว พระพันปีหลวงข้าพระบาทได้สั่งการแล้วปิดโรงทอผ้าและร้านขายผ้าทั้งหมด ปัจจุบันนี้ผ้าเหล่านี้มาจากที่ไหนกันแน่ ข้าพระบาทไม่ทราบ และผ้าเหล่านี้เมื่อเทียบกับโรงทอผ้าของตระกูลจางของข้าพระบาท สิ่งทอที่ผลิตยังละเอียดประณีตกว่ามากเลย ฮองเต้ ท่านทำได้ยังไงกัน เหล่านี้คงไม่ใช่ของที่ฮองเต้ก่อนหน้าทิ้งไว้หรอกนะ ข้าได้กล่าวแล้ว ข้าจะสร้างต้าเฉียนขึ้นใหม่ พวกเจ้าเหมือนกบในบ่อ จะรู้ได้ไงถึงความกว้างใหญ่ของฟาดิน อย่างสร้างซู เนื่องจากพระพันปีหลวงทรงสงสัยแล้ว ท่านก็ไม่ควรให้เธอ เปิดตาของเธอให้กว้าง ดูให้ดี เจ้าที่ใกล้จะตาย แล้วรัฐมนตรีกระทรวงงาน ช่วยข้าชนะได้ยังไง ข้าพระบาทผู้แก่เท่า ขอรับพระราชโองการ ฮึม ลงมือ นี่ นี่คือ นี่ เร็วได้ขนาดนี้ เชียวหรือ สุดยอดจริงๆ นี่มันสุดยอดจริงๆ พระพันปีหลวงยังมีอะไรจะพูดอีกไหม ข้า ตามข้อตกลง ข้าจะถอดตำแหน่งพระพันปีหลวงของเจ้า จากนี้ไปเจ้า เว่ย ยันรานห้ามก้าวเข้าไปในท้องพระโรงอีก แม้แต่ก้าวเดียว ในพระราชวังชั้นในก็จะไม่มีที่ให้เจ้ายืน แม้แต่จุดเดียว ออกจากวังไปใช้ชีวิตบั้นปลายเถอะ ไม่ เป็นไปไม่ได้ อ๋อ เจ้าไม่มีทางแพ้ฮ่องเต้ ลืมไปแล้วหรือ พวกจีนยังอยู่ทางเหนือยังคงเฝ้ามองอยู่ เรื่องการก่อโกบฏ ข้าจะหารือกับขุนนางเอง ไม่ต้องให้หญิงชาวบ้านอย่างเจ้า มายุ่งหญิงชาวบ้านอย่างเจ้ามายุ่ง เจ้า พระเจ้าอยู่หัวพูดแบบนั้นไม่ถูกแล้ว ตอนนี้หากพวกจีนยกทัพลงใต้พระองค์จะทำอะไรไม่ได้เลย ในที่สุดพระองค์ก็ยังต้องเชิญพระพันปีหลวงออกมาควบคุมสถานการณ์ เพราะว่าพระพันปีหลวงกับพวกจีนเคยติดต่อมาหลายปีแล้ว เห็นไหมฮ่องเต้ไม่พึ่ง อ๋อ เจ้าแล้วจะพึ่งกี่ทอม ทอผ้าเหล่านี้ไปขู่ทหารม้าหมื่นนายของพวกจีนหรือ ใช่แล้ว ข้าก็จะพึ่งกี่ทอมทอผ้าเหล่านี้แหละ ข้าจะเปิด กัน ข้า อีกครั้ง เจ้าจะเปิดการค้าอีกครั้ง
การค้าระหว่างกัน ชาวจีนในตอนนี้มีอำนาจมาก พระองค์ยังจะสามารถทำการค้ากับพวกเขาพี่รีบไปพูดกับเขาสิ นี่มันไร้สาระชัด ฮ่าฮ่าฮ่าข้าเคยคิดว่าเจ้ามีอะไรกลยุทธ์ที่พลิกสถานการณ์ได้กลับกลายเป็นเลี้ยงเสือไว้เป็นภัยประนีประนอม และสนับสนุนศัตรูฮ่าฮ่าฮ่า สนับสนุนศัตรูมองแค่ระยะสั้นจริงๆ ข้าจะใช้สิ่งที่พวกมันทอออกมา ผ้าจำนวนมหาศาล แล้วขายในราคาที่ประเทศต่างๆ ไม่สามารถต้านทานได้ขายแบบทุ่งตลาด ไม่เพียงเท่านั้น อาหารเกลือ สิ่งของไม่ ทั้งหมดก็เป็นเช่นนี้ ข้าต้องการให้ประเทศต่างๆในโลกนี้ ทั้งหมดตกอยู่ในกำมือของต้าเฉียน เมื่อนั้น โลกนี้จะสวมผ้าของต้าเฉียนทั้งหมด ใช้สิ่งของต้าเฉียนความเป็นอยู่ของประชาชนในโลกนี้ทั้งหมด ขึ้นอยู่กับประเทศต้าเฉียน เพียงประเทศเดียว เมื่อนั้นเจ้ายังคิดว่าพวกเขามีความกล้าจากไหน กล้าลุกลานต้าเฉียนของข้า พระพันปีหลวง เจ้าอย่าคิดว่าข้าจะโง่ๆมองดูประชาชนต้าเฉียนของข้าใช้ร่างกายเลือดเนื้อไปต่อต้านจินทางเหนือ สิ่งที่ข้าต้องการคือการเอาชนะศัตรูโดยไม่ต้องระบอบ การกระทำของพระองค์มันเพ้อฝันเกินไปจริงๆ ควบคุมความเป็นอยู่ของประชาชนในทุกประเทศ ไม่ใช่เรื่องง่าย แค่ภายในประเทศต้าเฉียนก็มีประชาชนนับไม่ถ้วน ไม่มีเสื้อผ้าใส่ แม้ว่าเครื่องทอผ้านี้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพเป็น10 เท่าขึ้นไป แต่แม้ว่าจะให้ทั้งประเทศช่างทอผ้า ทั้งหมดวันแล้ววันเล่านั่งอยู่หน้าเครื่องทอผ้าในเวลาอันสั้นเช่นนี้ต้องการทอผ้ามากมายขนาดนี้เป็นไปไม่ได้เลย ได้ยินไหมฮองเต้พลังมนุษย์มีขีดจำกัด นี่คือกฎแห่งสวรรค์ พลังมนุษย์ ข้าจะบอกว่า สิ่งที่ข้าใช้ไม่ใช่คนนะ อะไร ไม่ใช่คน ๆ ไม่ต้องใช้คนแล้วจะใช้ผีหรือไง เครื่องทอผ้านี่มันจะขยับได้เองหรือไง ใช่แล้วข้าก็คือจะให้มันขยับเอง หันถิง ข้าพระบาท ยกสิ่งของมาให้ข้า ครับ นี่คือสิ่งที่เขาทำเมื่อวันนั้นที่ให้ท่านหานสร้างขึ้นก้อนเหล็กใหญ่โตแบบนี้ดูแล้วหนักอึ้งจะมาแทนที่คนได้ยังไง พ่อ ท่านรู้ไหมว่านี่คืออะไร ข้ารู้แค่ว่า เป็นพระบรมราชโองการให้กรมช่าง สร้างชื่อว่าเครื่องจักรไอน้ำหน้าที่โดยละเอียดคืออะไร พ่อก็เดาไม่ออก ฉันนึกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อะไรที่แท้ ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนเจ้า ทรงนี่คงไม่ใช่เป็นสิ่งที่เจ้าเอามาจากวัดร้างไหนของเสีย ที่ขนออกมา เอามาหลอกลวงคนใช่ไหม หันเฟยไป ยกเครื่องทอผ้าทั้งหมดขึ้นมาแล้วก็ตาม แบบแปลในภาพวาดนี้ เชื่อมั่นกับเครื่องจักรไอน้ำ ครับ ข้าไม่เชื่อว่าเหล็กหนักๆแบบนี้จะดีกว่าคนงานหมื่นกว่าคนของข้าที่ชำนาญการทอผ้า เฮ้แกล้งทำเป็นมีผีมีเทพ แย่แล้ว ถ้าพระองค์ล้มเหลว พระพันปีหลวงคงจะหาเรื่องแล้ว ข้าบอกแล้วไงพระองค์ไม่น่าเชื่อถือใช่ไหมท่านยังให้ข้าฟังเขาอีก พระองค์ประกอบเสร็จแล้ว วันนี้ข้าจะให้พวกเจ้าได้เห็น อะไรคือการปฏิวัติอุตสาหกรรม ดูให้ดี
นี่มันเกินจริงไปไหม นี่มันทักษะเทพจริงๆเลย ประสิทธิภาพสูงขนาดนี้ พระองค์ท่านนี่แหละ อัจฉริยะที่หล่นจากฟ้า เว้ย ยันหราน เธอยังมีอะไรจะพูดอีกไหม ตามข้อตกลงการพนันจากนี้เป็นต้นไป เธอก็จะไม่ใช่ พระพันปีหลวงแห่งต้าเฉียนของข้าแล้ว ไม่เป็นไปไม่ได้แน่นอน ข้าได้รับการแต่งตั้งโดยจักรพรรดิองค์กร เป็นแม่เลี้ยงในนามของเจ้าต้า เฉียนปกครองด้วยความกตัญญูถ้าเจ้าขับข้าออกจากพระราชวัง ไม่กลัวว่าจะสั่นคลอนรากฐานของประเทศ หรือ เจ้ามีสิทธิ์อะไร มาพูดกับข้าเรื่องการสั่นคลอนรากฐานประเทศ ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าสร้างพรรคพวก เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวทำลายระเบียบราชการศาลราชการของต้าเฉียนจะถึงขั้นตกต่ำเช่นนี้ได้อย่างไร ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าปล่อยปละละเลยการทุจริตกดขี่ขูดรีดประชาชนพลังประเทศของต้าเฉียนจะถึงขั้นแย่ลงเรื่อยๆได้อย่างไร ต้นตอของปัญหาทั้งหมดนี้ก็คือเจ้าเว่ยยันหรานถ้าไม่ใช่เพราะต้าเฉียนปกครองด้วยความกตัญญูถ้าไม่ใช่เพราะเจ้ายังมีตำแหน่งพระพันปีหลวงข้าคงฆ่าเจ้าไปนานแล้ว ตอนนี้เจ้าจะออกไปอย่างสมศักดิ์ดิซิรีเองออกจากพระราชวังหรือจะรอให้ข้าเชิญเจ้าออกไปดีเลยจักรพรรดิเจ้าโหดจริงๆข้าจะไปหยุดจักรพรรดิยังมีอะไรอีกสิ่งของที่เจ้าไม่ควรเอามอบให้ข้าทั้งหมดยังมีอีกยังมีอีกยังมีอะไรอีกยังมีมงกุฎนกฟีนิกซ์เจ้าโทษยังมีอีกนกฟีนิกซ์เสื้อคลุมอะไรเจ้าทรงเจ้าบังคับให้ข้าถอดเสื้อคลุมนกฟีนิกซ์ต่อหน้าสาธารณชนถอดให้ข้าถอดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าจะขับไล่ตระกูลเวย์ออกจากพระราชวังลดฐานะเป็นสามัญชนสำหรับพระรักของพระพันปีหลวงก่อความวุ่นวายในราชการร่ำรวยแต่ไร้ความเมตตาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้ถอดถอนตำแหน่งราชการทั้งหมดทรัพย์สินในบ้านให้ยึดทั้งหมดนำเข้าคลังหลวงขอพระองค์ทรงเมตตาขอพระองค์ทรงเมตตาพระองค์พระพันปีหลวงทั้งในและนอกราชสำนักดำเนินการมาหลายปีมีรากฐานมั่นคงวันนี้ทำให้เธออับอายเช่นนี้ในวันหน้าหากเธอกลับมาอีกต่อสู้ด้วยไม่ค่อยง่ายกลับมาอีกครั้งยุคใหม่ได้เริ่มต้นแล้วเธอเว้ยยันหรานจะขัดขวางได้หรือกระแสอันเชี่ยวกรากของโลกนี้ได้หรือประกาศพระบรมราชโองการของข้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเปิดตลาดชายแดนใหม่ไม่เพียงแต่จินเก๋าและข้ายังจะกลับไปเยว่าฟูซังซีเซียและประเทศรอบข้างอื่นๆค้าขายอย่างเต็มรูปแบบเผยแพร่อำนาจของประเทศเราทำให้ประชาชนเราร่ำรวยข้าพเจ้าหยางเจินปู่เท่าสาบานจะจงรักภักดีจนตายช่วยเหลือพระองค์บรรลุความยิ่งใหญ่ล้อแห่งยุคสมัยได้หันไปแล้วจากช่วงเวลานี้เป็นต้นไปข้าจะไม่ยอมให้ความอับอายของประวัติศาสตร์เกิดขึ้นอีกบทใหม่ของต้าเฉียนจะถูกเขียนโดยข้าเจ้าซ่งเด็กหนุ่มไร้เดียงสากล้าดีที่ทำให้ข้าอับอายเช่นนี้พระพันปีหลวงแล้วเราควรทำอย่างไรเขาไม่มีความเมตตาเราก็ไม่มีความยุติธรรม
เขียนจดหมายแจ้งว่าเหนียนจงทันที บอกจินเก่าส่งทหารทันทีกับคนของข้าภายในและภายนอกร่วมมือกัน ไม่ว่าจะอย่างไรก็ต้องไม่ให้แผนของเขาสำเร็จ รับทราบ เจ้าทรงข้ากับเจ้า สู้จนตาย พระองค์สินค้าชุดแรกที่จำเป็นสำหรับการค้าขายได้เตรียมพร้อมครบถ้วนแล้ว นอกจากนี้ทหารองครักษ์สำหรับคุ้มกัน สถานที่ค้าขายก็ได้เตรียมพร้อมเช่นกัน พระองค์สามารถเริ่มต้นแผนการขั้นต่อไปได้แล้ว เพียงแต่ยังไม่ทราบว่าสินค้าชุดนี้ พระองค์ทรงตั้งราคาอย่างไร การกระทำของพระองค์ไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อต้าเฉียน ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั่วทั้งแผ่นดิน น่าเสียดายที่ข้าพเจ้าหานเฟยมีแต่กำลังวังชาและกองทัพนับแสน แต่กลับช่วยพระองค์ไม่ได้แม้แต่น้อย คุณนางหานในอดีตผ้าผืนหนึ่งของต้าเฉียนราคาเท่าไหร่ ทูลต่อพระองค์ผาดีจากทางราชการหนึ่งผืนราคาประมาณ800เหรียญ 800 เหรียญข้าวสาร1 ถังราคาเพียง 200-300 เหรียญผ้าผืนนี้กลับซื้อข้าวสารได้มากกว่า300ชั่งราคานี้เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับอาหารของครอบครัวสามัญชนในต้าเฉียนเกิน1 เดือน ใช่แล้ว ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเพราะพวกตระกูลขุนนางอย่างจางเฉียน โชว์ทางตอนใต้ ยึดกุมเส้นเลือดใหญ่ของประเทศ เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน ข้าราชการทุจริตคอร์รัปชันเอาเปรียบดูดเลือดดูดเนื้อประชาชน ในที่สุดผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนก็คือประชาชน ถ้าเช่นนั้นผ้าของเรา ก็ขายในราคานี้ 500 เหรียญหากสามารถขายในราคานี้ได้จริง แม้จะยังแพงอยู่ แต่ก็เกือบจะเป็นครึ่งหนึ่งของราคาเดิมสำหรับประชาชนของจินและประเทศรอบข้างก็เป็นสิ่งล่อใจไม่น้อย 500 เหรียญไม่ได้ หรือว่าพระองค์จะขาย50 เหรียญพระองค์บ้าไปแล้ว หรือ หากสามารถขายได้จริงในราคา50 เหรียญต่อผืนและประชาชนของต้าเฉียนเกือบทุกคนก็จะได้เสื้อผ้าใหม่เตรียมเครื่องกันหนาวเพิ่มมากขึ้น นี่คือนโยบายเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ประชาชนจะต้องรู้สึกขอบคุณพระองค์อย่างสุดซึ้งประเทศรอบข้างก็จะต้องแย่งชิงกันอย่างบ้าคลั่งแน่นอน พระองค์ทรงตั้งใจจะ 5 เหรียญผ้าของค้าขายเพียง 5 เหรียญ อะไรนะ 5 เหรียญ ข่านทราบข่าวจากทางใต้ แล้วฮองเต้แห่งราชวงศ์เฉียนออกคำสั่งให้เปิดตลาดค้าขายระหว่างกันอีกครั้ง ตลาดค้าขายระหว่างกัน ก็คือใช้วัวกับแกะไปแลกผ้าของพวกเขากับตลาดชา ใช่แล้ว ฮ่าเจ้าทรงน้อยนี่ถ้าไม่บ้าไปแล้ว ก็คงจะมาขอหนังเสือจากเสือ กลัวว่าทหารม้าอันเกรียงไกรของต้าจิน เราจะไม่คมพอใช่ไหม รีบร้อนมาส่งของให้พวกเรา ท่านพูดถูกต้องแล้วเกใบไม้ชาเกลือและเหล็กของชาวฮั่นล้วนแต่เป็นของดีทั้งนั้น ดูเหมือนว่า ราชวงศ์เฉียนจะสิ้นอายุไขจริง รายงานข้านพระพันปีหลวงแห่งราชวงศ์เฉียนส่งจดหมายรับมา ๆ เพื่อนเก่าของเราพระพันปีหลวงแห่งราชวงศ์เฉียนให้เรายกทัพไปโจมตี ต้าเฉียนนางจะช่วย ร่วมมือกันทั้งในและนอก คานโอกาสนี้ไม่ควรพลาด ข้าพเจ้าจะไปเตรียมกองทัพทันที ใช้โอกาสที่ตลาดเพิ่งเปิดกองทัพยังผ่อนคลายอยู่ มุ่งไปทางใต้ บุกตรงไปทางใต้ ตีตรงไปยังใจกลาง ดี ครั้งนี้ข้าจะต้องกวาดล้างราชวงศ์เฉียน ให้ราบคาบใช้หัวของเจ้าทรงเป็นกระโถน ใช่แล้ว เจ้าทรงเจ้าทรงเจ้ามีศัตรูทั้งในและนอก ไม่เป็นที่รักใคร่ของประชาชน ฮ่า ไม่ดีแล้ว ทหารของเรา หายไปหมดแล้ว พูดจาไร้สาระ ลูกหลานจินเวลาสงครามเป็นทหาร เวลาว่างเป็นคนเลี้ยงสัตว์ ในค่ายทหารหาไม่เจอ ก็ต้องไปเลี้ยงแกะม้าที่ทุ่งหญ้าแน่ ทุ่งหญ้าข้าไปดูมาแล้ว เหลือแต่คนแก่ เด็กผู้หญิงคอยดูแลสัตว์ชายชะกัน หายไปหมด ไม่เหลือสักคน ส่งคนออกไปหาทุกทิศทางแล้ว หายไปหมดแล้ว เป็นไปได้ยังไง รายงาน
ข่านวางเหย่คนของเราหาเจอแล้ว บอกมาสิ พวกมันไปตายที่ไหนกันหมด คนของเราไปกันที่แนวชายแดนไปทำการค้ากับชาวเฉียน อะไรนะ ท่านทั้งสองครั้งนี้พวกเราออกเดินทางแบบปลอมตัวก็เพื่อจะมาดูว่าข่าวที่ต้าเฉียนเปิดการค้าระหว่างประเทศเป็นเรื่องจริง หรือไม่คิดไม่ถึงว่าดำเนินไปได้ดีมาก ใช่แล้ว การเปิดการค้าครั้งนี้ของต้าเฉียนให้ผลประโยชน์กับเรามาก เพียงแค่ใช้ธนบัตรของต้าเฉียนชำระเงิน ก็สามารถซื้อผ้า1 ผืนได้ในราคาเพียง5 เหรียญแทบจะแจกฟรีเลย ให้ผลประโยชน์ ท่านทั้งสองเจ้าประเทศช่างไร้เดียงสาเกินไป เจ้าประเทศซีเซียหมายความว่าอย่างไร พวกท่านยังไม่รู้เหรอตาเฉียนครั้งนี้ตั้งราคาขายต่ำขนาดนี้ไม่ใช่การกระทำด้วยความปรารถนาดีอย่างแน่นอน แต่เป็นการใช้สินค้าทั้งประเทศมาทำลายเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประชาชนรอให้โรงงานในประเทศต่างๆล้มละลายช่างฝีมือตกงาน ความเป็นอยู่ของประชาชนทั่วทั้งแผ่นดินก็จะขึ้นอยู่กับต้าเฉียนเพียงชั่วความคิด ถึงเวลานั้นประเทศทั้งหลายของเราก็ไม่ต่างอะไรกับแกรอการเชื่อ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงปล่อยไว้ไม่ได้เด็ดขาดให้ประชาชนค้าขายกันแล้ว คิดไม่ถึงว่าจักราโพลดิต้าเฉียนจิตใจชั่วร้ายถึงเพียงนี้ ถูกต้องแล้ว รีบกลับประเทศสั่งปิดตลาดชายแดน ปฏิเสธการค้ากับต้าเฉียน รับทราบ พระองค์ข่าวร้ายเจ้าประเทศซีเซียปะเยวาและทิเบตทั้ง3 ประเทศปิดประเทศปฏิเสธการค้ากับต้าเฉียนของเรา อะไรนะ เป็นไปได้ยังไง ราคา5 สตางค์ต่อผืนหนึ่ง พวกเขากลับไม่สนใจ นี่ยังไม่นับสินค้าอื่นๆอีก ซีเซียไม่เพียงแต่ปฏิเสธยังดูเหมือนจะร่วมมือกับแว่นแคว้นอื่นๆร่วมกันต้านทานการค้าระหว่างประเทศแว่นแคว้นเล็กอื่นๆเพราะเห็นว่ามีผลประโยชน์มากก็ปฏิเสธไปชั่วคราว หากเป็นเช่นนี้ แผนการใหญ่ที่พระองค์ผูกมัดทั้งแผ่นดินเกรงว่าจะต้องสะดุดแล้ว ข้าดูเบาไปจริงๆ เหล่าผู้กล้าในใต้หลา เจ้าแผ่นดินซีเซีย นี่กลับมีสายตาที่แหลมคมอยู่บ้าง ถึงกับทำให้ข้าเกิดความรักในตัวคนเก่งขึ้นมา นี่มันถึงเวลาอะไรแล้วเธอยังคิดจะรวบรวมคนอื่นอยู่ได้ ทำไมเหรอ น้องสาไข่เธอคิดว่าข้าทำไม่ได้ใช่ไหม ฉันยอมรับ พระองค์ในด้านการประดิษฐ์สิ่งของเครื่องกลมีความสามารถอยู่บ้าง แต่เธอเคยคิดบ้างไหม การปกครองบ้านเมืองมันไม่ได้ง่ายแบบนั้น นอกจากว่าเจ้าแผ่นดินทุกแคว้นจะเป็นคนโง่เขลา ไม่อย่างนั้นจะเป็นไปได้ยังไงที่จะมอบอำนาจในการครองชีพให้โดยง่าย เธอยังคิดจะรวบรวมคนอื่นอยู่ได้เธอไม่เคยคิดบ้าง หรือว่าคนอื่นจะยอมรับหรือไม่ ปกติเวลามดขวางทาง เธอเดินเหยียบผ่านไป เคยถามไหมว่ามดมีความเห็นอย่างไร เธอหมายความว่ายังไง หานเฟย ข้าพเจ้าอยู่ในนี้ ระดมทหารชั้นยอด 100,000 นายไปช่วยเหล่าเจ้าแผ่นดินซีเซีย เปิดประตูประเทศของพวกเขา ให้พวกเขาต้อนรับแขกของข้า รับค เธอนี่ไม่ฟังเหตุผลเลย เหตุผลมีได้ ก็ต่อเมื่ออยู่ในระยะยิงของปืนใหญ่ ใต้ฝ่าพระบาททรงคำนวณอย่างแยบยลทรงมองทะลุได้โดยง่าย แผนร้ายของฮองเต้ต้าเฉียนใต้ฝ่าพระบาททรงมองทะลุได้เฉียนนาสมา ตอนนี้ไม่ใช่แค่เราทิเบตกับไปเวียดก็หยุดการค้ากับต้าเฉียนปิดประเทศสนิท อีกไม่นาน เมื่อแว่นแคว้นอื่นๆค้นพบต้าเฉียนก็จะโดดเดี่ยวไร่ที่เพิ่งไม่มีธุรกิจใดให้ทำอีก ถึงเวลานั้นก็จะส่งราชทูตมาแบ่งผลประโยชน์เพื่อขอสงบศึก ว่าไง ใต้ฝ่าพระบาทฮานเฟยมายัง ข้าบอกแล้วไงต้าเฉียนมาขอยอมแพ้แล้ว ไม่ใช่เขาบุกเข้ามา ำไม่เปิดประตูข้าพเจ้าก็จะแทนพระองค์ระเบิดประตูของเจ้าให้เปิด ข่านแห่งจินนี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมถึงตอนนี้ยังไม่ส่งทหารออกไป พระพันปีหลวงโปรด อย่าทรงวิตก พวกจินนั้นโลภมากและปัญญาน้อยอยู่ แล้วคิดว่าพวกเขาคงอยากใช้โอกาสการค้าขายแลกเปลี่ยนหาผลประโยชน์ซะก่อน แต่ตอนนี้3 อาณาจักรซีเซียได้ปฏิเสธการค้าแลกเปลี่ยนกับต้าเฉียนแล้ว อีกไม่นานแผนการที่หวังไว้ของฮ่องเต้ก็จะล้มเหลวในไม่ช้า ไม่ดีแล้ว พระพันปีหลวงฮานเฟยรับพระบัญชายกทัพโจมตีซีเซียบุกทำลายเมืองหลวงของซีเซียบัดนี้กษัตริย์ทั้ง3 อาณาจักรต่างประกาศเปิดการค้าแลกเปลี่ยนใหม่อีกครั้ง ไอสารเลวเจ้าซ่งหม่อม ฉันไม่เชื่อว่าจะจัดการเจ้าไม่ได้
พระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ท่านแม่ทัพหารบุกทำลายเมืองหลวงซีเซียนานาชาติก็ไม่มีการต่อต้านอีกแล้ว เสียงเรียกร้องให้ค้าขายแลกเปลี่ยนตอนนี้ พื้นที่ค้าขายแลกเปลี่ยนตามชายแดนคึกคักไปด้วยผู้คน แม้แต่จีนก็ไม่กล้าส่งทหารออกมาอย่างง่ายดายเกรงกลัวว่าจะขัดต่อความต้องการของประชาชน พระเจ้าอยู่หัว ข้าพระองค์กลับมาแล้ว คุกเข่า พระเจ้าอยู่หัว นางคนนี้แหละที่สั่งให้นานาชาติต่อต้านการค้าแลกเปลี่ยนข้าพระองค์จับตัวนางกลับมาแล้ว ฮ่องเต้สุนัขคอจะฆ่าจะฟันก็ตามใจ อยากให้ข้านี้ยอมสวามิภักดิฝันไปเถอะ คิดไม่ถึงว่ายังเป็นม้าดุร้าย สามารถเข้าใจความตั้งใจของข้าได้ คุณก็ถือเป็นคนยุคนี้ ผู้มีความสามารถหายาก ข้าสามารถให้โอกาสคุณเพื่อรับใช้ต้าเฉียนของเรา อีกฮ่องเต้สุนัขตอนนี้ ความสำเร็จของคุณ เป็นแค่ดอกไม้บานวันเดียวเท่านั้น คุณจะดีใจได้ไม่นาน รู้ดีรู้ชั่ว ไม่รู้ดีรู้ชั่ว ข้าพเจ้าจะตัดหัวเธอเดี๋ยวนี้ ไม่จำเป็น ข้าไม่ช้า ก็เร็วจะพิชิต โลกผู้หญิงต่างแดนแค่คนเดียวอย่างไร ไม่สามารถฝึกได้ ข้าอีกทั้ง จะไม่รู้หรือไม่ช้าก็เร็ว จะมีคนตื่นตัว แต่คุณเคยคิดบ้างไหม ต้องใช้เวลานานแค่ไหน ตอนนั้นธงทหารต้าเฉียนของเราแพร่กระจายไปทั่วแล้วทั่วโลก แม้ว่าพวกเขาจะตื่นตัว ก็สายแล้วก็สาย จับกุมไป รับทราบ ไป เจ้าแผ่นดินซีเซียคนนี้ แม้ท่าทีจะหยิ่งยโสแต่พูดไม่ผิด การค้าขายแลกเปลี่ยนครั้งนี้ต้าเฉียนใช้สต็อกทั้งหมด ส่งสินค้าทั้งวันทั้งคืน จึงพอประคองการค้าแลกเปลี่ยนได้ แต่ถ้าสินค้าต่อไปไม่พอ ให้พวกป่าเถื่อนกับมือเปล่า แล้วจะยอมหยุดง่ายๆได้อย่างไร เครื่องทอไอ้น้ำของทางการ แม้สามารถเพิ่มสินค้าได้ แต่ก็ต้องขายออกทันเวลาถึงจะได้ บนถนนหลวงไม่นานมานี้ กิจกรรมโจรม้าขยายตัวมากขึ้น มีขบวนม้าถูกปล้นบ่อยครั้ง ข้าพเจ้าคิดว่าเป็น คือเว่ยยันหรานอยู่เบื้องหลัง จงใจขัดขวาง พยายามทำลายการค้าแลกเปลี่ยน ความกังวลของพวกเจ้าข้ารู้ทั้งหมด แต่พวกเจ้าเคยได้ยินคำพูดหนึ่งไหม อยากรวย ต้องสร้างถนนก่อน สร้างถนน สร้างถนน พวกเจ้าตามข้ามา ฉันจะดูซิว่าเขาต้มยาอะไรอยู่ในน้ำเต้านั้น นี่ คือทางรถไฟที่ข้าให้สร้าง เพื่อตาเฉียน ทางรถไฟอะไรนี่ ก็แค่รางเหล็ก2 เส้นปูอยู่บนพื้น แล้วมีไม้กระดานปูตรงกลาง นี่ไงพระองค์ใช้เหล็กมากมายขนาดนี้ก็สร้างได้แค่นี้เองเหรอ ทางรถไฟของข้านี้ยังสร้างไม่เสร็จ นี่เป็นเพียงส่วนเล็กๆของโครงการ อีกไม่นานข้าจะให้มันเชื่อมทั่วทั้งประเทศ อะไรนะคุณจะให้มันเชื่อมทั่วประเทศอีกเหรอ นี่ไม่ใช่การทำลายทรัพยากรและทำร้ายประชาชนหรอกหรือ พระองค์ข้าพระบาทโง่เคลา จริงๆแล้ว มองไม่ออก ว่ารถไฟนี้มีประโยชน์อันใด หากจะเชื่อมทั่วประเทศ เกรงว่าจะต้องใช้เหล็กมากมายนับไม่ถ้วน แม้ว่าต้าเฉียนเราจะอุดมไปด้วยแร่เหล็ก แต่ข้าพระบาทเห็นว่าการกระทำนี้ฟุ่มเฟือยเกินไป พระองค์ ทางรถไฟนี้ปูด้วยไม้กระดานเป็นท่อนๆ พอถึงหน้าฝนหรือหน้าหนาวมันจะไม่ลื่นหรอกหรือ แล้วรถม้าจะวิ่งได้อย่างไร น้องสาอ้า หากมีสินค้าสำคัญจำนวนหนึ่ง ต้องขนจากเมืองหลวงไปยังชายแดนเหนือ ถ้าใช้รถม้าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ จากเมืองหลวงถึงชายแดนประมาณ 2,500 กิโลเมตร แม้จะเปลี่ยนใช้ม้าชั้นดีตลอดทางคนพัก แต่วิ่งไม่หยุดเร็วที่สุดก็ต้องใช้เวลา2 เดือน ทางรถไฟของข้านี้ ใช้เวลาเพียง3 วัน อะไรนะ3 วันเป็นไปไม่ได้ แม้จะเปลี่ยนเป็นม้าที่ดีที่สุดทั้งหมดก็ไม่มีทางเร็วขนาดนั้นได้ ใครบอกว่าข้าจะใช้รถม้า ไม่ใช้รถม้า แล้วคุณจะใช้อะไร หรือว่าจะใช้เกวียนลากวัว ข้าใช้รถไฟ ก้อนเหล็กใหญ่โตขนาดนี้จะวิ่งไปได้ยังไงกัน เซลแอร์ อย่าทำตัวไม่เหมาะสม ฉันพูดอะไรผิดตรงไหนล่ะ สิ่งนี้หนัก อย่างน้อยก็10,000 ช่าง ต่อให้มีม้าที่แข็งแรงเป็น10 ตัวก็ยังดึงมันไม่ไหวเลย จะไปพูดถึงการขนส่งสินค้าอีกทำไม น้องสะไครถไฟของข้านี้ไม่ต้องใช้ม้าลากหรอก มันสามารถเคลื่อนที่ได้เอง เคลื่อนที่ได้เองงั้นเหรอ พระองค์ไม่ใช่กำลังล้อเล่นอะไรอยู่ใช่ไหม ถ้ามันเคลื่อนที่ได้เองจริงๆ จะให้ฉันทำอะไรก็ยอมหมด จริงเหรอ ข้าขอเตือนเธอนะ
ถ้าเธอกล้าแตะต้องตัวข้าระวังข้าจะแอบใส่ยาพิษให้ตอนกลางคืน คิดอะไรอยู่ แม้ว่าข้าจะประดิษฐ์รางรถไฟและรถไฟสำเร็จแล้ว แต่ยังขาดคนที่จะเผยแพร่มันไปทั่วประเทศอยู่ และเธอนี่แหละ คือแรงงานที่ข้าต้องการ คือคนที่ข้าต้องการ รถไฟขบวนนี้ก็เหมือนกับเครื่องทอผ้าครั้งก่อน ต่างก็ใช้เครื่องจักรไอน้ำเป็นพลังงานขับเคลื่อน เพียงต้องการคนขับ1 คน กับผู้ช่วยอีก2 คน ก็สามารถวิ่งไปทั่วประเทศได้แล้ว พระองค์คนขับคืออะไร พระมเหสีอาจคิดว่าคือคนที่ขับขี่ยานพาหนะ เป็นไปไม่ได้ฉันไม่เชื่อ เว้นแต่จะให้ฉันลองขับด้วยตัวเอง ไม่กลัวที่เธอจะสงสัยหรอก แต่กลัวว่าเธอจะไม่สนใจต่างหาก น้องสะใครแบบนี้แหละ ที่เป็นแรงงาน เอาไว้หลอกใช้ไง เธอไม่เชื่อเหรอ ตามข้าขึ้นมาดูบนรถไฟ ยืนงานทำไมขึ้นรถเร็ว ก็เหล็กใหญ่โตขนาดนี้จะมหัศจรรย์อย่างที่เธอพูดจริงเหรอ ไหนๆ เธอก็ไม่เชื่อ งั้นก็ให้เธอเป็นคนขับรถไฟเองเลย ฉันจะผลักของใหญ่แบบนี้ไม่ไหวหรอก ไม่ต้องผลัก เธอแค่ต้องกดปุ่มพวกนี้ก็พอ แค่กดมันจริงๆรถก็จะวิ่งได้เหรอ คำพูดของข้าไม่ใช่เรื่องเล่น วิ่งแล้วมันวิ่งได้จริง จุดไฟเพิ่มแรงดัน ให้วิ่งเร็วเข้า ฉันขับรถไฟได้แล้ว ฉันขับรถไฟได้จริงๆ เป็นไงบ้าง ตอนนี้เชื่อรถไฟของข้าแล้วหรือยัง สามารถเดินทางได้1,000 ลี้ใน1 วันแล้วใช่ไหม พระองค์ทรงเป็นอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์จากฟ้าข้าพเจ้า ใช้ชีวิตมาครึ่งชีวิตแล้วไม่เคยคิดเลยว่า สักวันหนึ่งยังได้นั่งสิ่งมหัศจรรย์เช่นนี้ ได้เห็นของแปลกตาจริง แล้วไงล่ะ ก้อนเหล็กนี้ครั้งหนึ่งสามารถลากสินค้าได้เท่าไหร่ สินค้าที่ประเทศต้องการแต่มีจำนวนนับไม่ถ้วน ลากได้เท่าไหร่ ครั้งหนึ่ง สามารถลากล้านช่าง ๆ ดีเลยดีมาก ถ้าเป็นเช่นนั้น การค้าชายแดนของต้าเฉียนจะไม่มีกังวลอีกแล้ว พระองค์รถไฟนี่ไม่เพียงแต่เดินทางได้1,000 ลี้ใน1 วัน ยังสามารถบรรทุกสินค้ามหาศาลเช่นนี้ ๆ พระองค์ทุกครั้งที่ทรงลงมือไม่ใช่คนธรรมดา จะทำได้ข้าพเจ้านับถือจนกราบแทบเท้า น้องสะไคตอนนี้เธอคิดอย่างไร แต่น่าเสียดาย น่าเสียดายจริง พระองค์ทรงเสียดายอะไร น่าเสียดาย รถไฟของข้า แม้พลังจะเพียงพอ แม้บรรทุกสินค้าได้มาก และยังเป็นผู้นำยุคใหม่ แต่ขาดคนที่เข้าใจมันจริงๆ ถ้าสามารถนำรถไฟของข้า เผยแพร่ไปทั่วโลก ข้าตายก็หลับตาลงได้ รอเดี๋ยว พี่เขยงานนี้ฝากให้ฉันทำเถอะ ฉันรับรองต่อไปนี้กินนอนขับถ่ายทั้งหมด อยู่บนรถไฟคันนี้ รับรองด้วยความเร็วที่สุดนำมันเผยแพร่ออกไป อะไร การค้าขายระหว่างเจ้าซ่งกับประเทศรอบข้างก็ยิ่งใหญ่โตขึ้นเรื่อย ข้าก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะโจ ที่เราส่งออกไปก็หาไม่เจอเลย สินค้าของฮ่องเต้ ๆ เจ้าซ่งนี่ช่างวางแผนผูกมัดทั้งโลกไว้จริง ไม่ได้ ๆ ปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปอีกไม่ได้แล้ว แล้วไทเฮาคิดจะทำอย่างไร เจ้าซ่งฮ่องเต้หมาบ้า ถ้ามีความกล้าจริง ก็ปล่อยข้าออกไป แกกล้าดูถูกข้า ข้าจะฆ่าแก อย่าตะโกนแล้ว ถ้าตะโกนเรียกเจ้าซ่งมาจริง ไอเจียก็ช่วยแกไม่ได้ ๆ ไทเฮาแห่งต้าเฉียน เจ้าไม่ใช่โดนเจ้าซ่ง ไล่ออกจากราชสำนักไปแล้วเหรอ เด็กน้อยปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอย่างมัน ยังทำอะไรไอเจียไม่ได้หรอก อย่าพูดเยอะ วันนี้ไอเจียจะมาคุยธุรกิจกับเจ้า ธุรกิจอะไร ท่านฮ่องเต้ โอ้ มากันครบแล้วสินะ พี่เขยตั้งแต่ข้าเรียนรู้การขับรถไฟตลาดค้าขายชายแดนแห่งนี้ ก็ไม่เคยขาดแคลนสินค้าอีกเลย ประเทศต่างๆ ต่างก็แย่งกันมาค้าขายกับต้าเฉียนของเรา ไม่เพียงเท่านั้น เครื่องจักรไอ้น้ำของท่านฮ่องเต้ก็ได้ถูกนำไปใช้ในด้านถลุงโลหะ การทำกระดาษ การตัดไม้ ฮอลเลสสาขาอื่นๆ ปัจจุบันนี้
ผลิตแร่เหล็กได้วันละ100,000 ช่างเกลือบริสุทธิ์2 ล้านช่างคลังหลวงเต็มเปี่ยมอย่างยิ่ง เรียกได้ว่าประเทศมั่งคั่งประชาชนเข้มแข็งจริงๆใช่แล้ว อุปกรณ์ของทหารในค่ายทหารก็เปลี่ยนใหม่หมดเช่นกัน ไม่เหมือนแต่ก่อนที่อ่อนแออีกแล้ว ท่านฮ่องเต้ทรงวางแผนอย่างแยบยลแผนการผูกมัดทั้งโลกตอนนี้ก็ใกล้จะสำเร็จแล้ว นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น โลกนี้กว้างใหญ่ไพศาล จะมีแค่7 ประเทศได้อย่างไร ที่ข้าต้องการ คือให้ประเทศทั้งหลายมาถวายบังคม ท่านฮ่องเต้ไม่ดีแล้วข่าวด่วน800 ลี้จากชายแดนซีเซียร่วมกับไปเยเว่ฟูซังเซาและ7 ประเทศราชกำลังรวมตัวกันมุ่งหน้าสู่ตาเฉียนของเรา อะไรนะ กองทัพพันธมิตร7 แคว้นเรื่องนี้จริงหรือ จริงแท้แน่นอน กองทัพพันธมิตร7 แคว้นกองทัพหน้าจะมีไม่ต่ำกว่า1 ล้านคนทำไมถึงได้ก่อกบฏในช่วงเวลานี้กันนะ นี่จะทำอย่างไรดี พระองค์แม้ท้องพระคลังจะอุดมสมบูรณ์แม้ยุทโธปกรณ์จะแข็งแกร่งแต่หากต้องสู้หลายแนวรบต้าเฉียนคงรับมือไม่ไหว ดูเหมือนพระพันปีหลวง ของข้างนอกวัง ก็ไม่ว่างเว้นเหมือนกันนะ พระองค์อย่าทรงหวาดหวั่นในที่สุดก็มาถึงเวลาที่ต้องใช้พลังของข้าแล้วแม้กองทัพพันธมิตร7 แคว้นจะแข็งแกร่งแต่ข้าพเจ้าขออาสาใช้ชีวิตและทหารหาร100,000 นายแห่งตระกูลหานต่อสู้กับพวกมันจนแหลกลานพินาศไปด้วยกัน ท่านแม่ทัพหาเนาะไม่จำเป็น พระองค์โปรดให้ข้าไปเถอะ ชีวิตของท่านแม่ทัพหันข้าใช้ความลำบากยากเย็น ช่วยมาจะใช้ในสถานที่เช่นนี้ได้อย่างไร หรือว่าพระองค์ทรงมีวิธีที่ดีกว่านี้ วิธีแค่กองทัพพันธมิตร7 แคว้นนิดเดียวข้าเพียงแค่ต้องออก พระราชองค์การก็สามารถให้ประชาชนทั้ง7 แคว้นส่งหัวของพวกเขาขึ้นมาเอง พระองค์กองทัพพันธมิตร7 แคว้นนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กหากประมาทหรือดูแคลนรับมือไม่เหมาะสมต้าเฉียนอาจถึงคราวล่มสลายใช่แล้วพระองค์ข้ารู้ว่าพระองค์ทรงปรีชาสามารถแต่เรื่องสงครามนี่นะพระองค์ต้องไปที่สนามรบต้องใช้ดาบใช้หอกต่อสู้กันจริงๆนี่พระราชองค์การนี่พระราชองค์การของต้าเฉียนนี่มันจะไปบังคับประชาชนของแคว้นอื่นได้อย่างไร พระราชองค์การของข้าก็สามารถ พี่เขยพวกเขาไม่เชื่อพระองค์แต่ฉันเชื่อฉันจะส่งพระราชองค์การให้ดีแล้ว ความชอบนี้ก็เป็นของเธอพระองค์ข้าพเจ้าขออาสาไปกับคุณยังเดินทางไปด้วยกันเพื่อคุ้มครองเธอให้ปลอดภัยได้เจอฮ่องเต้แบบพระองค์ไม่ให้ข้าทำสงครามข้าต้องหาช่องทางเองไปเล่นที่ชายแดนบ้างแล้วมาเร็วมาดูเร็วรีบมาดูสิผ้าไหมเพิ่งมาถึงราคาผืนละแค่5 สตางค์เองฉันจะเอาสีแบบนี้ฉันเอาให้หมดเลยโอ้ยตั้งแต่ต้าเฉียนเปิดตลาดชายแดนชีวิตพวกเราชาวบ้านก็ดีขึ้นทุกวันเลยฮ่องเต้แห่งต้าเฉียนทรงปรีชาญาณจริงๆใช่แล้วถ้าไม่มีตลาดแบบนี้พวกเราก็ต้องกลับไปเหมือนแต่ก่อนใช้ชีวิตลำบากอีกแล้วจะเป็นไปได้ยังไงล่ะตอนนี้สิเรียกได้ว่าทุกคนสวมใส่ผ้าไหมได้ทุกคนกินข้าวสารดีๆได้ทุกคนดื่มชาคุณภาพดีได้นี่แหละคือโลกาภิวัตน์อย่างแท้จริงชีวิตแบบนี้จะให้มันย้อนกลับไปได้ยังไงทหารมาแล้วท่านขุนนางราชวงศ์ต้าเฉียนออกนโยบายดีๆอะไรมาอีกหรือเปล่าฮ่องเต้ต้าเฉียนมีพระราชองค์การ7 ประเทศราชร่วมกันกอกบฏเป็นการกอกบฏที่อุกอาจตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้ปิดตลาดชายแดนทุกแห่งตัดขาดการค้าทุกประเภทจะไม่ประทานพระมหากรุณาธิคุณแก่บรรดาประเทศเหล่านั้นอีกปิดตลาดชายแดนนี่จะเป็นไปได้ยังไงท่านขุนนางตลาดนี้ปิดไม่ได้นะพวกเราชาวบ้านยังต้องพึ่งมันเลี้ยงชีพอยู่เลยขอได้โปรดให้ฮ่องเต้ต้าเฉียนเพิกถอนพระบรมราชองค์การด้วยเพิกถอนพระบรมราชองค์การอย่าฝันโทษก็โทษพวกเจ้าเมืองประเทศล่าแต่ละแห่งที่ไม่รู้จักบุญคุณไม่คิดถึงประชาชนยกทัพกอกบัตรมิฉะนั้นพี่สาวข้าราชสำนักของเราก็คงไม่ต้องออกพระราชองค์การนี้ฟังให้ดีทุกคนจากนี้ไปห้ามเปิดตลาดในเมืองเทียนเอินแห่งต้าเฉียนอีกต่อไปหากมีข้อสงสัยก็ไปถามเจ้าเมืองของพวกเจ้าเองไปหาผู้นำประเทศเราต้าเฉียนนี่ยิงพยองเหลือเกินสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทุกประเทศตอนนี้ยังมาลักพาตัวลูกสาวของข้าไปอีก
วันนี้7ประเทศ ร่วมมือกันต้องให้มันชดใช้ให้ได้ ใช่แล้ว กองทัพพันธมิตรคราวนี้มีกำลังเกือบล้าน ยังมีพระพันปีหลวงแห่งต้าเฉียนร่วมมือจากภายในอีกด้วย ต้องสามารถบุกทำลายต้าเฉียนได้ในครั้งเดียว แบ่งปันดินแดนของต้าเฉียนกัน มีรายงาน พระองค์ฮ่องเต้แห่งต้าเฉียน ออกพระราชโองการ แล้วปิดตลาดค้าขายกับทุกประเทศ ตัดสัมพันธ์ทางการค้าทั้งหมด พวกเรากำลังจะยกทัพไปปราบปรามฮ่องเต้แห่งต้าเฉียนกลับยังครุ่นคิดอยู่ แต่เรื่องเงินทองหน้าขันจริงๆ ดูเหมือนฮ่องเต้ต้าเฉียนก็เป็นแค่คนต่ำตมสายตาสั้น ขอแค่ข้าบุกเข้าไปในต้าเฉียนได้ อยากได้อะไรก็ต้องได้สิ ส่งคำสั่งไป รวบรวมกองทัพ ยกไปต้าเฉียน พวกเราทุกประเทศต้องยึดศีรษะของฮ่องเต้ต้าเฉียนให้ได้ล้างแค้นให้สะใจ รับทราบ พระองค์กองทัพพันธมิตร7ประเทศนำกำลังนับล้านตั้งทัพรออยู่ชายแดน จ้องมองอย่างดุร้าย นี่คือวิกฤตล่มสลายของชาติเลยนะ พระองค์ไม่อย่างนั้นส่งคนไปขอเจรจาสงบศึกก่อน ดีกว่าหลบเลี่ยงคมหอกคมดาบไปก่อน แล้วค่อยส่งช่วยให้ผ่านวิกฤตเฉพาะหน้าตอนนี้ไปก่อน ข้าจะไม่ยอมก้มหัวให้กับพวกอนารีชนเป็นอันขาด พระองค์ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะใช้อารมณ์นะ ถูกต้อง หากพระองค์ไม่มีวิธี ไม่อย่างนั้นกราบทูลเชิญพระพันปีหลวงออกมาช่วยเถิดก่อนหน้านี้พระพันปีหลวงทรงอำนาจทรงมีความสัมพันธ์กับหลายประเทศ หากเชิญพระพันปีหลวงออกมาจัดการ บางทีอาจจะช่วยพลิกสถานการณ์ให้พระองค์ได้ ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้อง ข้ามีแผนรับมือของตัวเอง แผนรับมือเหรอ7ประเทศมาโจมตีแกเป็นแค่เด็กปากเหลือง จะมีแผนรับมืออะไรได้ เว้ย ย่านหรัน แกยังกล้ามาปรากฏตัวต่อหน้าข้าอีก เว้ย ยันหรานข้าได้ขับไล่เธอออกจากพระราชวัง แล้วเธอกล้าดีที่บุกเข้ามาในท้องพระโรง ขับไล่ออกจากพระราชวัง บัดนี้กองทัพจาก7ประเทศกำลังจะมาถึงต้าเฉียนอยู่ในอันตราย ต้าเฉียนอยู่ในอันตราย จนนาทีนี้หากเธอไม่มีพลังที่จะพลิกสถานการณ์ในฐานะที่ข้าเป็นหมายของจักรพรรดิองค์กรแห่งต้าเฉียนจะนั่งดูเฉยๆได้อย่างไร แล้วเธอคิดด้วยเหตุใด7ประเทศบรรณาการเหล่านี้จะฟังคำสั่งของเธอ พระองค์ยังไม่รู้ หรือข้าราชการที่มีความสามารถภายใต้พระพันปีหลวง อย่างเช่น ลี่ ชงจิน จาง เชียนโฉ และคนอื่นๆ ล้วนเป็นลูกหลานของขุนนางทั้งสิ้น มีความสัมพันธ์อันดีกับราชวงศ์ของประเทศ บรรณาการหากพระพันปีหลวงส่งพวกเขาออกไป ย่อมสามารถโน้มน้าว7ประเทศให้ถอนทัพได้ ที่แท้พระพันปีหลวงสมคบคิดกับชนต่างด้าวมานานแล้ว จักรพรรดิหากท่านยังดื้อดึงอยู่ก็คือการทำให้ทั้งต้าเฉียนตายไปกับท่านในตอนนี้ นอกจากให้ข้าออกหน้าท่านไม่มีวิธีอื่น พระองค์ พระพันปีหลวงตรัสถูกต้องแล้วในตอนนี้ สถานการณ์บีบบังคับ เช่น ขอเชิญพระพันปีหลวงกลับพระราชวัง เพื่อควบคุมสถานการณ์ ใช่แล้วพระองค์เรื่องของประเทศเป็นสิ่งสำคัญขอให้ตรึกตรองให้ดี เหลวไหล พระพันปีหลวงรวมกลุ่มเพื่อประโยชน์ส่วนตัวสูญเสียความเชื่อถือจากประชาชนไปนานแล้ว บัดนี้ในยามวิกฤตยังกล้าเข้ามาในวังเพื่อบีบบังคับ พวกท่านในฐานะข้าราชการจะแยกแยะถูกผิดไม่ได้อย่างไร พระราชินีท่านจะยืนดูเฉยๆหรอจักรพรรดิทำตามใจตัวเองทำลายทั้งต้าเฉียนไปเลยหรือครั้งนี้ข้ามาไม่ได้มาเพื่อแย่งชิงอำนาจแต่เพื่อช่วยเหลือต้าเฉียนท่านไม่เห็นหรอ ท่าน จักรพรรดิยังเย้าและหุนหันพลันแล่นไม่รู้จักภาพรวม หากวันนี้เขาสามารถสละราชสมบัติด้วยตัวเองข้าจะไม่ถือโทษโกรธเคืองเรื่องเก่าดูแลราชการชั่วคราวหลังจากนั้นข้าจะเป็นคนไกล่เกลี่ยก็จะสามารถแก้ไขภัยพิบัติที่ทำลายประเทศนี้ได้ ไม่ได้ มีอะไรที่ไม่สามารถพระพันปีหลวงทรงปรีชาญาณและเด็ดขาดมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นจึงจะสามารถช่วยต้าเฉียนได้จากภัยพิบัติท่านแม่ทัพหารมีวิธีที่ดีกว่านี้หรือ รายงาน7ประเทศส่งทูตมาเข้ามาในเมืองหลวงเพื่อเข้าเฝ้าพระองค์มาถึงหน้าประตูพระราชวังแล้ว รายงาน7ประเทศส่งทูตมาเข้ามาในเมืองหลวงเพื่อเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินมาถึงหน้าประตูเมืองหลวงแล้ว ทูตจาก7ประเทศมาพร้อมกัน นี่มันมาไม่ดีแน่ๆ หรือว่าจะส่งคำประกาศสงครามมา ให้ต้าเฉียนของเราต้องเสียดินแดนและชดใช้ค่าเสียหายยอมเป็นเมืองขึ้นและส่งบรรณาการ หากเป็นเช่นนั้น มีเพียง ต้องเชิญพระพันปีหลวงมาช่วยแก้ไขสถานการณ์นี้
พระเจ้าอยู่หัวตอนนี้จะทำอย่างไรดี พระเจ้าอยู่หัว ท่านได้ยินไหมตอนนี้7ประเทศมาพร้อมกัน ก่อนหน้านี้ท่านยังพูดคำใหญ่คำโตอยู่อีก จะจับตัวทั้งโลกเป็นตัวประกัน ฉันว่าคงจะมีกองทัพมาล้อมเมือง แล้วยังไม่รีบเชิญเข้ามาดูแลราชการแผ่นดิน อย่า ส่งเสียงตาเฉียน อันเกรียงไกรของเราคืออาณาจักรอันยิ่งใหญ่กำลังของประเทศแข็งแกร่งขึ้นทุกวันจำเป็นต้องไปหาพวกนั้น หรือประเทศเล็กๆน้อยๆโค้งคำนับขอความสงบ ให้พวกเขาเข้ามา รับทราบ ถึงคราวตายแล้วยังพูดแข็งอยู่ ไม่ขอความสงบ หรือว่าจริงๆแล้ว จะให้ประชาชนนับล้านมาตายแทนท่านหรือ ตายแทนความเป็นอยู่ของประชาชนทั่วโลก ทั้งหมดขึ้นอยู่กับตาเฉียนข้าได้ออกพระราชองค์การ แล้วปิดการค้าระหว่างประเทศ หยุดการค้าทั้งหมดอีกไม่นาน จะทำให้กษัตริย์ของทุกประเทศ คุกเข่าขอชีวิตข้าถามพวกเจ้าว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อข้าถามพวกเจ้าว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ พระราชองค์การฉบับหนึ่งขับไล่กองทัพพันธมิตรนับล้านให้ถอยไปเจ้าซ่งเจ้าคิดจริงๆ หรือว่าเจ้าเป็นจักรพรรดิในประวัติศาสตร์เหล่านั้น ผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลหรือ จากพันดีหรือ ปัจจุบันกองทัพ7ประเทศรุกคืบมาถึงชายแดนทหารม้านับล้านจะมาถึงในชั่วพริบตาพวกเขาก็ได้ส่งทูตมาแล้วเข้ามาในเมืองหลวง เพื่อข่มขู่เจ้ายังคงอวดอ้างตัวเองอยู่คำสั่งฉบับหนึ่งของเจ้าให้พวกเขาคุกเข่าขอชีวิตนี่คือการเอาตัวขุนนางทั้งราชสำนักและชีวิตของประชาชนทั่วแผ่นดินมาล้อเล่นหรือสมเด็จพระพันปีหลวงตรัสถูกต้องที่สุดพระเจ้าอยู่หัวสิ่งที่เจ้าเรียกกันว่าคำพูดบ้าบอที่จับตัวทั่วแผ่นดินหลอกล่อเด็ก3 ขวบก็พอแล้วปัจจุบันทูต7ประเทศอยู่ข้างนอกท้องพระโรงจะสู้หรือจะยอมจะมีชีวิตหรือจะตายก็คือในชั่วพริบตาพระเจ้าอยู่หัวยังคงเป็นเช่นนี้ดื้อดึงไม่ฟังเสียงเพื่อนร่วมงานทั้งหลายรากฐานของตาเฉียนเกรงว่าจะสิ้นสุดลงที่นี่นะพระเจ้าอยู่หัวข้าพเจ้าขอร้องให้ท่านให้ความสำคัญกับบ้านเมืองคิดถึงประชาชนทั่วแผ่นดินและทิ้งความขัดแย้งกับสมเด็จพระพันปีหลวงเถิดใช่แล้วขณะนี้มีเพียงการเชิญสมเด็จพระพันปีหลวงจึงจะสามารถต่อรองกับประเทศต่างๆยังให้พระเจ้าอยู่หัวยอมให้สมเด็จพระพันปีหลวงควบคุมสถานการณ์พวกเจ้าคนสองหน้า ฮ่องเต้เจ้าได้ยินหรือไม่นี่คือความต้องการของมวลชนยิ่งไปกว่านั้นคือแนวโน้มของสถานการณ์ทูต7ประเทศมาถึงกษัตริย์ของแต่ละประเทศพวกเขามาด้วยตนเองฮ่องเต้เจ้าหากยังไม่สละบัลลังก์ให้ข้าออกหน้านั่นก็จะไม่ทันการจริงๆท่านเสนาบดีทั้งหลายเห็นไหม7 แคว้นมารวมกันแม้แต่กษัตริย์ยังเสด็จมาด้วยพระองค์เองต้องมาทวงสวยและเครื่องบรรณาการจากราชวงศ์เราแน่ๆและยึดครองดินแดนของเราหากฮ่องเต้ยังคงดื้อดึงไม่ฟังใครตาเฉียนของเราคงต้องพบภัยพิบัติครั้งใหญ่โอ้งั้นเหรอไร้สาระมิฉะนั้นพวกเขามาเพื่ออะไรเพื่อมาถวายบรรณาการแด่พระองค์งั้นหรือเมื่อไทเฮากับ7 แคว้นน้อยนี้มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันงั้นไทเฮาช่วยข้าถามหน่อยสิว่าพวกเขามายังเมืองหลวงคราวนี้มีจุดประสงค์อันใดท่านกษัตริย์ทั้งหลายหม่อมฉันทราบดีว่าท่านทั้งหลายเสด็จมาคราวนี้ย่อมเป็นเพราะฮ่องเต้ของเราได้กระทำการทำให้พันธมิตรทั้งหลายกริ้วโกรธจึงเสด็จมาทวงถามความผิดโปรดทรงทราบเถิดท่านกษัตริย์ทั้งหลายฮ่องเต้ของเรายังเย้าวัยและเขอลาแต่ไทเฮาทรงปรีชาญาณและมีเมตตาสามารถเจรจาต่อรองกับท่านทั้งหลายได้ขอเพียงถอนทัพเงื่อนไขใดๆก็สามารถหารือกันได้ใช่แล้วแต่มีเงื่อนไขเบื้องต้นแน่นอนว่าต้องให้ฮ่องเต้มอบอำนาจการปกครองก่อนไทเฮาแห่งตาเฉียนดูเหมือนท่านจะเข้าใจผิดเข้าใจผิดเรื่องอะไรพวกเจ้ามิได้เป็นตัวแทนแคว้นต่างๆมาส่งประกาศสงครามและหนังสือท้าทายงั้นหรือแน่นอนเราไม่ใช่เรามาในครั้งนี้เป็นการมาโดยเฉพาะเพื่อถวายแด่ฮ่องเต้แห่งตาเฉียนเพื่อขอเข้ามาและประสานไมตรีกราบทูลพระเจ้าแผ่นดินต้าเฉียน7 ประเทศราชาประเทศต่างๆถูกคนชั่วหลอกลวงลุกฮือขึ้นโดยพลันทำให้พระบารมีแห่งราชวงศ์ฟ้าโกรธข้าพระพุทธเจ้าเป็นข้าราชการที่ซื่อสัตย์จึงได้จับกุมพวกเขาไว้รอการตัดสินจากพระเจ้าแผ่นดินต้าเฉียนขอพระเจ้าแผ่นดินต้าเฉียนทรงระงับพระพิโรธ
เปิดการค้าขายระหว่างประเทศอีกครั้ง ฟื้นฟูการค้าชายแดน ขอพระเจ้าแผ่นดินต้าเฉียนสงเปิดการค้าขายระหว่างประเทศอีกครั้ง ฟื้นฟูการค้าชายแดน เป็นไปได้ยังไง ข้าเคยบอกว่า แค่ส่งคำสั่งไป ก็จะทำให้ราชาประเทศต่างๆ มาขอโทษ พวกเจ้าเชื่อแล้วหรือยัง เป็นไปได้ยังไงนะ คุณทำได้ยังไงกัน ข้าไม่ได้บอกแล้วหรือ การควบคุมโลกคือเป้าหมายของข้า ควบคุมชีวิต ความเป็นอยู่ของประชาชนทั่วโลก ทำให้ประชาชนของทุกประเทศ ในเรื่องอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย การเดินทาง ล้วนต้องพึ่งพาต้าเฉียนของเรา หากมีราชาแห่งประเทศเล็กๆ บางประเทศฝืนฟ้าดิน นี่คือผลที่ตามมา พระเจ้าแผ่นดินทรงเป็นอัจฉริยะที่สวรรค์ประทานไม่ต้องใช้ทหารแม้แต่คนเดียว ก็ทำให้7 ประเทศยอมสวามิภักดี นี่คือความสำเร็จอันมหัศจรรย์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ สุดยอดจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่เขาคือพี่เขยของฉัน พระเจ้าแผ่นดินต้าเฉียนประเทศซีเซียของข้า พระพุทธเจ้า เป็นผู้นำของกองทัพพันธมิตรในครั้งนี้มีความผิดร้ายแรง ไม่มีวิธีใดจะแสดงความสำนึกผิด แต่ราชาของประเทศข้าพระพุทธเจ้าเฮ่อหลานเล่อหมามีโฉมงามไร้เทียมทานมีชื่อเสียงว่าเป็นไข่มุกแห่งดินแดนตะวันตก ข้าพระพุทธเจ้าขอให้เธอรับใช้อยู่ข้างกาย เพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่าง2 ประเทศซีเซียของข้าพระพุทธเจ้า ปรารถนาที่จะกับต้าเฉียนสร้างสัมพันธ์อันดีตลอดไปคุณหนอ ตลอดไปสร้างสัมพันธ์อันดีตลอดไป เนื่องจากเรื่องกบฏได้จบลงแล้ว พวกเจ้าก็กลับไปเถอะ แต่เจ้านายของแต่ละประเทศต้องอยู่ที่ต้าเฉียนของข้า เป็นตัวประกัน และเงินบรรณาการที่ต้องส่งปีนี้ ต้องเพิ่มเป็น2 เท่า หากกล้าทำผิดพลาด ข้าจะตัดการค้าอีกครั้ง ยกทัพมาถามโทษ ขอปฏิบัติตามพระบรมราชโองการของพระเจ้าต้าเฉียน ไม่กล้าฝ่าฝืนอย่างแน่นอน ขอปฏิบัติตามพระบรมราชโองการของฮ่องเต้ต้าเฉียน ถอยไปเถอะ ฮั่นเฟย ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ ผู้ที่เพิ่งประกาศว่าจะให้พระพันปีหลวงบริหารราชการปลดออกจากตำแหน่งทั้งหมด และส่งไปยังชายแดนเกณฑ์เข้าเป็นทหารเพื่อรับใช้สำหรับตระกูลเวยบุกเข้าไปในพระราชวัง โดยไม่ได้รับอนุญาต และสมคบกับต่างชาติ มีเจตนาจะก่อบฏร่วมกับฉินทรงจำคุกในคุกใหญ่ รอการพิจารณาและลงโทษ รับทราบพาตัวไป พระเจ้าขอทรงโปรดประทานชีวิต สุนัขของข้าพระบาทด้วย พระเจ้า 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 เจ้า ส่งคุณมาทำอะไรที่นี่ ข้ามาดูม้าดุร้ายจากตะวันตกอย่างเธอ เรียนรู้ที่จะก้มหน้าสวามิภักดีแล้วหรือยัง หยุดเสแสร้งที่นี่ รัสซีเซียของฉันได้รวบรวมกองทัพพันธมิตร7 ชาติ ส่งทหารไปรัสเฉียน เมื่อนั้นกองทัพล้านคนจะมาถึง ตัวคุณเองยังแทบจะรักษาตัวไม่รอด ยังกล้ามาต่อหน้าข้าอวดอ้างพลัง ที่แท้ในนี้ยังมีส่วนของคุณอีกด้วย เพียงแต่ว่าทำไมคุณถึงแน่ใจขนาดนั้น กองทัพพันธมิตร7 ชาตินี้ จะสามารถเอาชนะข้าได้ ถ้าคุณรู้จักที่ต่ำที่สูง ก็ควรก้มหน้าคุกเข่าต่อหน้าข้า เมื่อนั้นข้ายังอาจรับคุณเข้าพระราชวัง รักษาชีวิตคุณไว้ ฮ่าฮ่าฮ่าดีเลย หวังว่าคุณจะยังมั่นใจเหมือนเดิม นำขึ้นมา เร็วๆ เร็ว ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ ๆ ลูกสาว กองทัพ7 ประเทศหายไปแล้ว อะไรนะ เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง เธอหลานเริ่มมา ข้ายังเห็นว่ายังมีสมองอยู่บ้าง จะให้โอกาสสุดท้ายกับคุณ เป็นผู้ที่ข้าปกครองโลกเบี้ย1 ตัว มอบลงเดี๋ยวนี้ ยอมสวามิภักดิต่อข้า คุณยอมหรือไม่ยอม ข้ายอมสวามิภักดีด้วยความเต็มใจ
ระองค์7ประเทศยอมสวามิภักดิปัญหาชายแดนคลี่คลายชั่วคราวขั้นต่อไป9พระองค์มีแผนอย่างไร ขั้นต่อไปแน่นอน คือต้องปรับปรุงต่อไป แผนการใหญ่ของข้าที่จะครองทั้งแผ่นดิน สร้างทางรถไฟขุดเหมืองแร่ พัฒนาอุตสาหกรรม ให้เสียงก้องของเครื่องจักรไอ้น้ำดังกึกก้องไป ทั่วทั้ง4ทิศ ให้แด่ต้าเฉียนยุคทอง ที่ไม่เคยมีมาก่อน แผนการอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ข้าพเจ้าปรารถนาอย่างยิ่งเพียงแต่การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ย่อมต้องกระทบผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งอดีตพระพันปีหลวงพระรักพวกในอดีตขุนนางหัวเก่าหากในอนาคตพวกเขากลับมาทำร้ายอย่างลับๆจะเป็นอันตรายต่อพระองค์ กลัวอะไรเว้ย ยันด่านอยู่ในคุกหลวงแล้ว เหลือแต่ปลาเล็กปลาน้อย ยากที่จะทำอะไรใหญ่โตได้ ธนูที่เห็นง่ายก็หลบง่ายลูกศรและป้องกันยากข้าพเจ้ากลัวว่าพวกเขาจะทำการลอบสังหารที่ไร้กา แม้จะมีอุปสรรคนับพันข้าก็จะก้าวไปตราบใดที่คำสั่งของข้าสามารถดำเนินการต่อไปได้ ให้ประชาชนมั่งคั่ง ให้ต้าเฉียนแข็งแกร่ง แม้ว่าข้าจะต้องสละชีวิตเพื่อชาติ พระองค์ไม่ควรพูดคำที่ไม่เป็นมงคลเช่นนี้พระมเหสี นี่เธอกำลังเป็นห่วงข้านะ ก็แน่นอนอยู่แล้ว ปัจจุบันโลกเพิ่งจะสงบสายเลือดราชวงศ์เหลือเพียงพระองค์เดียวเกี่ยวข้องกับรากฐานของชาติพระองค์ไม่สามารถมีข้อผิดพลาดแม้แต่น้อยได้ ถ้าเช่นนั้นงั้นข้าก็จะพยายามมีลูกให้มากที่สุด เพื่อให้ประเทศมั่นคง นี่ พระองค์กำลังทำอะไร ที่นี่คือห้องพระตำหนัก ห้องพระตำหนักแล้วไง ที่พระมเหสีพูดเมื่อกี้นี่คือเรื่องเร่งด่วน ไม่ใช่ต้องสืบสายเลือดราชวงศ์หรือ นี่ พี่เคยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว มีคนบุกคุกช่วยเว้ย ยันหลานหนีไปยังประเทศจีน พี่สาวพี่เคยปกติพวกคุณเล่นกันหนักขนาดนี้เลยเหรอ คุณบอกว่าเว้ยยันรานถูกช่วยตัวไปแล้วเหรอ ใช่แล้ว เมื่อกี้นี้เอง มีกลุ่มคนมาชิงตัว เว้ย ยันหลานไปแล้วก็พุ่งออกจากพระราชวังไปทางเหนือ พี่เขยนี่จะทำยังไงดีล่ะเว้ย ยันหลานรู้จักสภาพประเทศต้าเฉียนของเราดี ตอนนี้ยังไปเข้ากับประเทศจีนอีก จะต้องสร้างภัยอันตรายมากมายแน่นอน พระองค์ที่เซียวเอ๋อพูดมานั้นถูกต้องแล้วเว้ยยันหลานโหดเหี้ยมใจดำมีเรื่องบาดหมางกับราชสำนักมานานแล้วถ้าไปสมคบคิดกับประเทศจีนจะต้องกลายเป็นภัยใหญ่แน่พระองค์ต้องรีบส่งทหารไปสกัดทันที อย่าตื่นตระหนก ขั้นตอนนี้ก็อยู่ในแผนของข้าเช่นกัน พี่เขยหมายความว่าอะไรนี่ก็อยู่ในแผนของคุณด้วยเหรอ หรือว่าแม่ทัพหนีไปเป็นคุณที่จัดวางไว้ แน่นอน ก่อนหน้านี้ข้าออกพระราชวงการไปแล้วให้ เว้ย ยันรานห้ามเข้าพระราชวังแม้แต่ก้าวเดียว แต่เธอก็ยังเดินผ่านไปมาอย่างสะดวก กระทั่งมาถามข้างข้าที่ท้องพระโรงนั่น ก็แสดงว่าในหมู่ข้าราชการนี้ เธอยังมีสายลับแฝงอยู่ ข้าไม่ควรรอช้า ใช้โอกาสนี้ เอาตัวแฝงของเธอในวังถอนรากถอนโคนให้หมด พี่เขยช่างเฉลียวฉลาดจริง รายงาน พระองค์สืบเสาชัดเจน แล้วสายลับที่มาช่วยเว่ยยันรานข้าพเจ้าได้กำจัดจนหมดแล้วและตามพระบัญชาของพระองค์ปล่อยตัวเว่ยยันรานไปโดยตั้งใจให้เธอไปพึ่งพาพวกจีน ปล่อยเสือเข้าป่า พระองค์หมายความว่าอย่างไรกัน ปัจจุบันนี้ตาเฉียนของเราได้ควบคุมเบื้องต้นแล้ว เส้นชีวิตของประชาชนในนานาประเทศทำให้ชนชั้นสูง ผู้มีอำนาจของแต่ละประเทศ ต่างก็เพราะเห็นว่ามีกำไร ผูกพันอยู่กับเรา แต่ทว่าธรรมชาติของมนุษย์ โลภมากและกลัวอำนาจ ให้แต่ผลประโยชน์อย่างเดียวไม่ได้ ต้องให้ไม้เรียวเดือนบ้าง ๆ ไม้เรียวจะตีใครล่ะ หรือว่าคือประเทศจีน ใช่แล้วข้าต้องการใช้ประเทศจีน เป็นตัวอย่างฆ่าลิง ให้ลิงดู ให้ประเทศจีน กลายเป็นเครื่องสังเวยที่ข้าจับทั้งโลก เป็นตัวประกันเพียงเท่านี้ คนทั้งโลกถึงจะรู้ผู้ที่สนับสนุนต้าเฉียนจะรุ่งเรือง ผู้ที่ต่อต้านต้าเฉียนจะพินาศ พระพันปีหลวงแห่งต้าเฉียนท่านได้สัญญาด้วยปากของท่านเอง จะแสดงความจริงใจออกมาอย่างเต็มที่อาณาจักรจีนของเราจึงจะส่งนักรบชั้นยอดที่สุดออกไป เสี่ยงชีวิตช่วยท่านออกมาจากคุกใต้ดินนั้น ท่านข่านจงวางใจ เมื่อข้ามาถึงแล้ว ความจริงใจที่นำมา จะทำให้ท่านข่านพอใจอย่างแน่นอน โอ้ ท่านข่านโปรดดูแผนที่นี้ แผนที่นี้คือพรมแดนเหนือของต้าเฉียน และแผนที่รายละเอียดของพื้นที่รอบเมืองหลวงบนนั้น ได้ทำเครื่องหมายไว้ด่านหลักๆ การจัดกำลังทหาร และเส้นทางหนึ่งที่สามารถเลี่ยงแนวป้องกันหลักทั้งหมด เส้นทางลับที่ตรงสู่ใจกลางจงหยวน
ส้นทางเล็กๆนี้สามารถโจมตีตรงสู่หัวใจได้จริง หรือโจมตีเมืองหลวงของตาเฉียนอย่างฉับพลัน แต่เพื่อความปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ขอให้ท่านข่านสั่งให้ท่านแม่ทัพว่านยานจงก่อนอย่างเปิดเผยโจมตีเมืองจูเปยอย่างรุนแรงเมืองจูเปยเมืองสำคัญทางการค้าและด่านทางเหนือของต้าเฉียนใช่แล้วหากที่นี่ถูกโจมตีเจ้าซ่งจะต้องส่งกองทัพหลักขึ้นเหนือไปช่วยเหลือเมื่อนั้นใจกลางจงหยวนจะว่างเปล่าท่านข่านค่อยนำกองทัพชั้นยอดด้วยตนเองโดยข้าพเจ้าจะนำทางเคลื่อนที่เร็วด้วยสัมภาระเบาก็จะสามารถยึดเมืองหลวงของตาเฉียนได้ในครั้งเดียวรอให้เจ้าซ่งเด็กน้อยนั่นพบว่าถูกหลอกเมืองหลวงก็แตกแล้วสถานการณ์ใหญ่ก็ตัดสินแล้วแม้ว่าเขาจะมีวิธีที่เหนือธรรมชาติอีกก็ไม่อาจพลิกผันได้ท่านขานแผนของพระพันปีหลวงเว่ยนี้เป็นไปได้เมื่อเจ้าซ่งเด็กน้อยพบว่าถูกหลอกเมืองหลวงก็แตกแล้วสถานการณ์ใหญ่ก็ตัดสินแล้วแม้ว่าเขาจะมีความสามารถอีกก็ไม่อาจพลิกผันได้ดีจัดไปตามนั้นเตรียมกองทัพให้พร้อมทันทีครั้งนี้ข้าจะทำให้ตาเฉียนล่มสลายทั้งประเทศใช่เจ้าซ่งเมื่อตาเฉียนล่มสลายข้าจะทำให้เจ้าแหลกเป็นชิ้นรายงานว่านเหยียนกูนำทัพ200,000 นายด้วยตนเองขอความช่วยเหลือด่วนขอให้ราชสำนักส่งกองทัพเสริมโดยเร็วนี่พวกจีนมาอีกแล้วเพิ่งจะสงบได้ไม่กี่วันเองหรือว่าสวรรค์จะทำลายต้าเฉียนของเรา 200,000 นาย 200,000 นายแม้ว่าจูเปยเฉิงจะแข็งแกร่งคงจะรักษาไว้ได้ไม่นานตกใจทำไมพวกจีนกล้ามาตีกลับไปก็แล้วกันพระองค์อย่าทำอย่างนั้นพวกจีนมีอำนาจมากทหารม้าแข็งแกร่งและดุร้ายหากเกิดสงครามคงไม่ใช่แผนที่ดีใช่แล้วพระองค์ปัจจุบันคลังหลวงเต็มทำไมต้องใช้กำลังอีกส่งทูตไปเจรจาสันติภาพดีกว่าให้ทองและผ้าไหมหยุดสงครามชั่วคราวจึงเป็นแผนที่ดีที่สุด2 คนนี้คือใครพระองค์2 ท่านนี้คืออาโครมหาเสนาบดีสายจวงซุนและอาโครมหาเสนาบดีขวาฝ่านเจี้ยนคือจักรพรรดิก่อนแต่งตั้งให้พระองค์โดยเฉพาะครูที่ปรึกษาในการปกครองอัครมหาเสนาบดีซ้ายและขวาขุนนางสำคัญระดับเดียวกับฉินซงทำไมไม่เคยเห็นมาก่อนพระองค์ไม่รู้จัก2 ท่านเป็นเรื่องปกติเพราะ2 ท่านนี้เป็นผู้นำในกลุ่มสนับสนุนสันติภาพเมื่อก่อนกองทัพจีนบุกลงใต้วิ่งหนีเร็วกว่าใครๆอ้างว่าป่วยและไปเจียงหนานตั้งแต่เนิ่นๆตอนนี้ได้ยินว่าพระองค์พยายามปกครองประเทศไม่กี่วันก่อนจึงหายป่วยและกลับมาที่ราชสำนักเรื่องเร่งด่วนของพระองค์คือการหารือว่าจะให้อะไรพวกจีนเงินช่วยเท่าไหร่จึงจะแสดงให้เห็นตาเฉียนของเราความจริงใจในการขอสันติภาพท่านจงพูดถูกต้องที่สุดจำนวนเงินสวยยังต้องพิจารณาอีกน้อยเกินไปพวกจีนอาจไม่พอใจมากเกินไปก็ทำลายฐานะของประเทศจ่ายเงินสวยจ่ายไม่ได้เลยพวกจินโจมีความทะเยอทะยานบุกรุกดินแดนเราบ่อยครั้งข้าประชาชนของเราตอนนี้ข้าได้ทำให้ประเทศร่ำรวยและกองทัพแข็งแกร่งกำลังต้องการล้างแค้นพวกเขามาเองก็ดีพอดีคราวนี้ข้าจะทำลายประเทศของพวกจินโจร่อใครที่พูดถึงการขอสันติภาพอีกเหมือนเทียนเล่มนี้กำลังพลและม้าที่ใช้การได้ในค่ายทหารและรอบๆได้ทำการตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้วรวมทั้งหมด 50,000 คนพร้อมเคลื่อนพลไปยังเมืองจูเป้ได้ทุกเมื่ออะไรนะ 50,000 ท่านแม่ทัพหันพวกกิมอ้างว่ามีทหารม้าเหล็ก 200,000 ล้วนแต่เป็นนักรบที่ช่ำชองศึกทั้งนั้นกองทัพเรามีเพียง 50,000 คนจะสู้กับพวกเขานี่กำลังทหารต่างกันลิบลับจะมีโอกาสชนะได้อย่างไรขอพระมเหสีทรงทราบก่อนหน้านี้เกิดกบฏใน7 แคว้นกองกำลังชั้นยอดส่วนใหญ่ของราชวงศ์เราได้รีบรุดไปปราบปรามที่ชายแดนแล้วยังไม่ทันได้ถอนทัพกลับในเวลาอันเร่งด่วนเช่นนี้ก็เหลือเพียงกองหนุน 50,000 คนจริงๆใต้ฝ่าพระบาทพวกกิมนั้นโหดเหี้ยมอยู่แล้วตอนนี้ข้าศึกมากกว่าเราหลายเท่าหม่อมฉันเป็นห่วงจริงๆไม่เป็นไรท่านหันอาวุธลับของข้าที่ว่านั้นความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างขอกราบทูลใต้ฝ่าพระบาทแบบแปลนที่ใต้ฝ่าพระบาทประทานมาแม้จะประณีตซับซ้อนแต่โชคดีที่มีท่านหยางสร้างชูคุมการสร้างด้วยตนเองบวกกับช่างฝีมือทำงานทั้งวันทั้งคืนก็สร้างเสร็จทันเวลาตามกำหนดแล้วนี่มีอาวุธวิเศษนี้อยู่ในมือไม่ต้องพูดถึงทหารกิม 200,000 แม้จะมีเพิ่มมาอีก 200,000 ข้าก็ไม่เกรงกลัวศึกครั้งนี้ต้าเฉียนของเราต้องชนะใต้ฝ่าพระบาทหันเฟยจงประกาศพระราชโองการของข้าในการออกศึกครั้งนี้ให้นำจวงซุนฟานเจียนรวมถึงข้าราชการที่กลัวศึกขี้คาดทั้งหมดติดตามข้าไปด้วยกันให้หมดห้ามทิ้งไว้แม้แต่คนเดียวข้าจะให้พวกเขา
ได้เห็นกันจ่าว่าทหารกิมนั้นไม่ใช่สัตว์ร้ายน่ากลัว และจะใช้ศึกครั้งนี้บทขยี้ความคิดของพวกที่ในราชสำนักที่อยากยอมแพ้โดยไม่สู้เหล่านั้นให้แหลกละเอียด ให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าอะไรกันแน่ คืออาณาจักรอันยิ่งใหญ่ ผู้ใดกล้ารุกรานต้าเฉียนของเรา แม้อยู่ไกลแสนไกลก็ต้องถูกประหาร ใต้ฝ่าพระบาทหากทรงตัดสินพระทัยแน่วแน่ แล้วหม่อมฉันก็ขอตามไปด้วย แล้วก็ฉันด้วย ฉันด้วย ร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ร่วมแค้นร่วมศัตรู ต้าเฉียนของเราต้องชนะศึกครั้งนี้ พระองค์คำนวณเวลาดูแล้ว กองทัพจีนกำลังจะมาถึงแล้ว หยุด บนกำแพงนั่นคือฮองเต้แห่งเฉียนเก๋าหรือไม่ เมื่อรู้ว่าคือข้าพวกเจ้ายังไม่ลงจากม้า และหมอบกราบอีกหรือ หมอบกราบห้ามเจ้าซ่งเด็กน้อยเจ้าใกล้ตายแล้วยังกล้าพูดจาหยิ่งเยโสได้อีก มองดูกองทัพอันเกรียงไกรของต้าจีนเรา กองทัพของเราบุกไปที่ไหนที่นั่นก็ราบเป็นหน้ากลอง หากเจ้ารู้ทันก็รีบเปิดประตูเมืองมัดตัวเองออกมายอมแพ้ข้าอาจจะเมตตาให้เจ้ามีศพที่สมบูรณ์ วานเหยียนจงฝ่ายที่ควรยอมแพ้ คือพวกเจ้ารีบมอบเวยยันรานให้ข้าแล้ว ให้ขานของพวกเจ้ามายังเมืองหลวงตาเฉียนของเราหมอบกราบ9 ครั้งแล้วย่อมสวามิภักดี ถึงตอนนั้นข้าอาจจะพิจารณาไม่ทำลายสารบรรพชนของจินเก่า พระองค์พวกจินมีกำลังมากอย่าได้ยโสโอหัง เพียงเพราะความพอใจชั่วคราวเลย ใช่แล้ว พระองค์ฝ่ายเรามีทหารเพียง 50,000 จะท้าทายกองทัพ 200,000 นี้ได้อย่างไร ดีจริง เด็กน้อยที่ไม่รู้ความตายกล้าดูหมิ่นตาจีนของเราขนาดนี้ ดูหมิ่นพระบารมีของขานเราไม่รู้ความตันจริง ๆ เจ้าทรงเด็กน้อยข้าสาบานหลังจากตีเมืองจวีเปแตกแล้วจะฆ่าคนในเมืองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือประชาชนจนหมดสิ้นก็เป็นเนินศพเพื่อเส้นธงให้ตาจีนของเรา พระองค์ทหารจีนมี 200,000 คน กองทหารม้าล้อมกลายมาถึงชายแดนทหารเรามีเพียงทำไมท่านถึงโกรธเขาได้ถึงเพียงนี้ นี่ไม่ใช่การหาความตายด้วยตัวเองหรือใช่แล้วพระองค์ตอนนี้ถอนคำพูดที่เพิ่งกล่าวออกไปอาจยังทันอยู่ ตอนนี้ควรยึดเมืองตั้งรับอย่างแข่งขันรอทหารสนับสนุนจากทุกทิศพระองค์ตกใจอะไร เพื่อการรบครั้งนี้ข้าได้เตรียมอาวุธลับไว้แล้ว อาวุธลับพระองค์ทหารจีนมีจำนวนมากกว่าเราหลายเท่าแม้จะมีอาวุธวิเศษแล้วจะสู้ได้อย่างไรทหาร 200,000 คนนี้ล่ะใช่แล้วพระองค์ไม่เช่นนั้นเราก็ถอนตัวตอนนี้เลยรักษาชีวิตไว้ยังมีโอกาสอีกหนีที่ควรหนีคือว่าเหนียนจงขุนหารข้าพเจ้าอยู่ที่นี่รีบไปเตรียมการออกจากเมืองไปสู้ศึกรับทราบออกจากเมืองไปสู้ศึกพระองค์จริงหรือพระองค์ไม่ได้นะพระองค์แม้ท่านขุนหารจะกล้าหาญก็ควรยึดเมืองตั้งรับรอให้ความฮึกเหิมของศัตรูจางลงค่อยวางแผนโต้กลับใช่แล้วพระองค์ศัตรูมากเราน้อยออกจากเมืองไม่ต่างอะไรกับการใช้ไข่ทุ่มหินท่านแม่ทัพประตูเมืองทางเหนือเปิดแล้วทหารส่งดูเหมือนจะออกโจมตีเองเจ้าทรงน้อยเจ้าเป็นหมูโง่ที่เกิดใหม่จริงๆพี่น้องทั้งหลายเตรียมบุกเข้าเมืองทางเหนือปล้นเงินปล้นอาหารปล้นผู้หญิงจบสิ้นแล้วพระองค์ท่านสับสนแล้วตกใจอะไรขุนหารข้าพเจ้าอยู่ที่นี่นี่อะไรนะพระองค์จะใช้สิ่งนี้ต่อสู้ศัตรูพระองค์สิ่งนี้หนักมากเกินไปจะใช้ในการรบกลางแจ้งได้อย่างไรฮ่าเจ้าทรงไอเด็กน้อยข้าคิดว่าเธอซ่อนไม้ตายอะไรไว้ที่แท้ก็แค่ห่อด้วยเหล็กออกมาเธอจะใช้มันเพื่อชนเราตายเหรอโง่เหมือนหมูจริงๆพระองค์ถึงแม้จะมีพรสวรรค์อันเลิศแต่สุดท้ายก็ยังเด็กและร้อนรนเกินไปดูถูกศัตรูและรีบร้อนตาเฉียนของเราวันนี้จะพินาศแล้วโอ้ยครั้งนี้พวกเราหลบหนีไม่รอดจริงๆพี่เคยถ้าสักครู่อาวุธลับของท่านไม่ได้ผลข้าจะนำทหารบ้านสู้ตายต้านศัตรูเธอพาพี่สาวของฉันไปถอนตัวจากประตูใต้อย่างรวดเร็วตระกูลอย่างของเรารุ่นสู่รุ่นซื่อสัตย์และกล้าหาญจะไม่ยอมให้พระองค์ถูกจับที่นี่อย่างแน่นอนไม่ได้น้องสาวเราจะไม่ทิ้งเธอแน่นอนพระมเหสีน้องสาวข้ารู้ว่าทั้งสองเจ้าพี่น้องรักกันลึกซึ้งแต่ข้านำรั้วถังออกมาแล้วการรบครั้งนี้ไม่มีข้อสงสัยทุกหน่วยจัดแถวพร้อมตามฉันย่ำยีพ
พวกคนต้าเฉียนที่ไม่รู้ความตาย เสร็จหมดแล้ว ดูเหมือนพวกเจ้า พลังของเทคโนโลยี ไม่รู้อะไรเลยจริง ทุกหน่วยฟังคำสั่ง ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ ๆ ยิงปืน ยิงปืน จงค่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย พระองค์ท่านช่างเป็นเทพบุตรเสียจริงทัพกิมกำลังจะพ่ายแพ้แล้ว พี่เขยอาวุธลับของพี่นี่สุดยอดไปเลยนะ เห็นแล้วใช่ไหม กองทหารม้าของพวกกิมต่อหน้าข้า ก็เป็นได้แค่ไก่กับหมา พี่เขย หนูอยากลองขับสักคันหนูจะไปตีพวกกิมด้วย ไร้สาระ ข้ายังไม่ได้สอน เจ้านี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ พี่เขยหนูเคยขับรถไฟมาแล้วนะ รถถังนี่จะขับยากแค่ไหน จะยากไปกว่ารถไฟที่วิ่งได้1,000 ลี้ต่อวันได้ไหม พี่เขยหนูขอร้องล่ะให้หนูลองเถอะนะ พี่เขย ตกลงคราวหน้า ต้องได้คราวหน้าตกลง ขอบคุณพี่เขย พี่เขยจงเจริญ หวานเหยียนจงเจ้าควรได้รับโทษอะไร โทษ ผู้ชนะคือราชา ผู้แพ้คือโจรฆ่ามีโทษอะไร เจ้าเซ้งเจ้าอย่าเพิ่งดีใจไป ถึงวาระตายแล้ว ยังจะพูดจาอวดดีอีก เจ้าเซ้งไอเด็กน้อยเจ้าคิดว่าชนะแล้วจริงๆเหรอ เจ้าช่างไร้เดียงสาจริง เจ้าหมายความว่าอะไร ๆ พวกเจ้าติดกับดักแล้ว โดนคนลวงแล้ว นายพูดอะไรอยู่นะ นายพูดอะไร ตอนนี้จะบอกพวกเจ้าให้รู้ค่านี่แหละ ที่มาตีเมืองจูเปแบบล่อลวง จุดประสงค์ก็เพื่อตรึงกองกำลังหลักของพวกเจ้าไว้ทหาร ชั้นยอดของต้าจินอย่างแท้จริงที่ฟูทูได้เดินทางนำโดยพระพันปีหลวงไปก่อน แล้วขานำทัพอ้อมผ่านด่านและเส้นทางลับตรงบุกไปยังเมืองหลวงของเจ้า อะไรนะเมืองหลวง พวกเขาออกเดินทางไปตั้ง10 วันก่อนแล้ว ตอนนี้คงไปถึงแล้ว ตอนนี้เกรงว่าพรุ่งนี้ก็จะมาถึงหน้าประตูเมืองแล้ว ส่วนเมืองหลวงของพวกเจ้ากลับว่างเปล่าไร่ซึ่งผู้นำจะต้านทานทหารชั้นยอดของต้าจินได้อย่างไร เมื่อถึงเวลานั้นเมืองหลวงแตกต้าเฉียนต้องวุ่นวายแน่ แย่แล้ว ถ้าเมืองหลวงสูญเสียต้าเฉียน ก็จบสิ้นแล้ว พระองค์เร็วรีบสั่งให้กลับไปช่วยด้วย พระองค์ ถึงตอนนี้ถึงคิดจะถอนทัพกลับสายไปแล้ว พวกเจ้าเดินทางจากเมืองจูเปกับเมืองหลวง แม้จะเดินทางทั้งวันทั้งคืนจะใช้เวลานานเท่าไหร่ เกรงว่าอย่างเร็วสุดก็ต้องครึ่งเดือน ถึงตอนนั้นธงของต้าจินเราคงปักอยู่ทั่วเมืองของเจ้าแล้ว กลล่อเสือออกจากถ้ำข้ารู้มาตั้งนานแล้ว เจ้าพูดว่าอะไรนะ เจ้ารู้ หากไม่ใช่เพราะข้ามาที่นี่ พวกเขาจะยกทัพใหญ่ออกมาได้อย่างไร วางใจได้ไปซุ่มโจมตีเมืองหลวงของเรา แค่ขู่ให้กลัวเจ้าจะรู้ได้อย่างไร เมื่อกี้เจ้าถามข้าว่า ใช้เวลาจากเมืองหลวงมาที่นี่นานเท่าไหร่ ไม่ใช่ครึ่งเดือนหรือ เร็วสุด เร็วสุดก็ต้อง10 เร็วสุดก็ต้อง10 วัน เจ้าอย่าหวังจะหลอกข้า อ้าว ก็อย่างโทษว่าข้าออกเดินทางช้า เมื่อวานนี้เพิ่งออกจากเมืองหลวงมาถึงที่นี่ เจ้าพูดว่าอะไรนะเมื่อวาน น้องสาวไปเตรียมรถมา ข้าจะพาเขาขับรถเล่นให้เต็มที่ รับทราบ เจ้าส่งไอ้หนูอย่างที่คาดตกหลุมพรางแล้ว ตอนนี้เขาคงจะยังอยู่ที่ใต้กำแพงเมืองจูเปกับกองทัพของว่านเหยียนจงต่อสู้กันไม่หยุดแน่ ขันเจ้าซ่งคงจะนานแล้วที่ตายที่โดยนายพลว่านเหยียนจง รายงานคัน รอบๆเมืองหลวงกองทัพน้อยมากยามบนกำแพงเมืองยิ่งน้อยกว่าการป้องกันอ่อนแอ ดีส่งคำสั่งไปเตรียมบุกเมือง ครับ เมื่อฉันบุกทำลายเมือง หลวงต้าเฉียน ทองเงิน ทรัพย์สิน หญิงงาม และพระราชวัง ทั้งหมดเป็นของพวกเรา ขานอย่าลืมหากว่าเจ้าทรงยังไม่ตายหลังจากเข้าควบคุมเมืองหลวง ยังต้องจัดกองทัพรอให้เขาอ่อนล้าซุ่มโจมตีผู้ที่รีบกลับมาช่วยเจ้าซ่งและคนอื่น แน่นอน ขอแค่เจ้าส่งตาย ข้าก็จะยึดครองอย่างสมบูรณ์แผ่นดิน จงหยวนนี้ เมื่อนั้นจะแต่งตั้งเธอเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน แบ่งปันแผ่นดินนี้ ๆ เจ้าซ่งแผ่นดินต้าเฉียนนี้ข้าได้ไม่ถึง แม้ว่าทำลายก็จะไม่ให้เธอได้ ทหารทั้งหลาย หลังจากบุกเมืองแล้ว ปล่อยให้ปล้นสะดม3 วัน ปล่อยให้พวกเจ้าเผาฆ่าปล้นและลักพาตัวทำตามใจ ค่ะ
เนต นี่คือ ทำไมมาที่เมืองหลวงของข้าไม่บอกกล่าวล่วงหน้าบ้างหรือ พี่เขยรถเหล็กยักษ์คันนี้ขับแล้วมันสุด ไม่ เป็นไปไม่ได้ เธอน่าจะอยู่ที่จวีเป่เฉิงไม่ใช่เหรอ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เจ้าซง แกเป็นคนหรือเป็นผีกันแน่ ข้าเป็นคนธรรมดา แต่พวกเจ้าน่ะเหมือนกบในกะลา ไม่รู้หรอก เมื่อวานข้านั่งรถไฟมา กลับมาถึงแต่เช้า รอพวกเจ้ามาหาหน้าแล้ว ไม่ เป็นไปไม่ได้ รางรถไฟไปแค่เพียนซื่อเอง จะมาถึงเมืองหลวงโดยตรงได้ยังไง เว่ยเย็นราน ข้าควบคุมสิ่งนี้ไว้แล้ว เธอว่าเส้นทางทุกสายนี่ ไม่มาถึงเมืองหลวงของต้าเฉียนเราหรือ เป็นไปได้ยังไง แผนของข้าจะล้มเหลวได้ยังไง ไทเฮาเว่ยนี่เธอเป็นคนเสนอแผนเองนะ ตอนนี้จะทำยังไงดี ไม่ใช่ขานแม้ว่าเขาเจ้าซ่ง ทหารเอกของท่านเก่งกาจกำลังทหารก็ยังเหนือกว่าเขาอยู่ ใช้โอกาสนี้จับกลุ่มฮองเต้แห่งเฉียนก่อให้ได้ยึดครองเมืองหลวง พระมันดาเวยพูดถูกต้องแล้ว ถึงแม้เจ้าซ่งจะกลับมาก็ยังไงล่ะ แค่ด้วยก้อนเหล็กไม่กี่ก้อนนี้ ก็สามารถขวางกั้นกองทหารม้าของต้าจินได้ ว่านเหยียน กูกองทหารชั้นยอดของเจ้าก็คือ จินบุกลึกเข้าไปในใจกลางของต้าเฉียน ไม่มีเมืองใดให้ป้องกัน ไม่มีเสบียงให้ต่อเติม ยอมแพ้ในตอนนี้ข้าอาจจะไว้ชีวิตเจ้าได้ ข่านอย่าได้ฟังคำพูดหลอกลวงของเขาเลย ทหารทั้งหลาย เตรียมพร้อมรบจับหัวของฮองเต้ต้าเฉียน มาแต่งตั้งเป็นโหมื่นครัวเรือน โหมื่นครัวเรือน ๆ พี่เขยเจ้ายังคุยอะไรกับพวกเขาอยู่อีกเร็วๆ ให้ฉันยิงปืนใหญ่สิ ฉันรอไม่ไหวแล้วยิงปืนใหญ่ใส่เว้ย ยันหลานซะ เนื่องจากพวกเขาดื้อถึงไม่ยอมเปลี่ยน ถ้างั้นข้าก็จะให้พวกเขาสลายไปเป็นแผ่วถางฆ่าให้หมด ข้า ยิงปืนใหญ่ รับคำสั่ง ยิงปืนใหญ่ ตระกูลเว่ย พวกเจ้ารู้ความผิดของตนหรือไม่ พระเจ้าข้าโปรดไว้ชีวิตด้วยพระเจ้าข้าท่านแม่ทัพพ่อโปรดไว้ชีวิตด้วย พระเจ้าข้าโปรดไว้ชีวิตด้วย ประกาศพระบรมราชโองการของข้าพเจ้ากบฏเว่ย ยันหรานฉิน ทรง ลงโทษประหารชีวิต ประหารชีวิต ทั้ง3ชั่วอายุ หัวหน้าเผ่าจิน หวานเหยียน กู้หวานเหยียน จงตัดสินสาประจาน ส่งไปยังเขตชายแดนทั้ง 9 เพื่อเป็นเยี่ยงอย่าง สั่งให้เผ่าของพวกเขา สวามิภักดี และส่งบรรณาการต่อต้าเฉียนตลอดกาล หากกระทำผิดอีกกวาดล้าง เผ่าพันธุ์ทุกให้สิ้นซาก รับทราบนำตัวมา พระเจ้าข้าพระเจ้าข้าพระเจ้าข้าโปรดไว้ชีวิตด้วย พระเจ้าข้าโปรดไว้ชีวิตด้วยพระเจ้าข้าพระเจ้าข้าโปรดไว้ชีวิตด้วย พระเจ้าข้า เรื่องกบฏจบสิ้นแล้ว บัดนี้ถึงเวลาตอบแทนความดีความชอบแล้ว รัฐมนตรียางเจินซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติ ยิ่งไปกว่านั้นมีคุณธรรมสูงส่ง ถือเป็นแบบอย่างของข้าราชการทั้งปวง ตั้งแต่นี้ไปให้เลื่อนตำแหน่งเป็นอัครมหาเสนาบดี ให้เลื่อนเป็นอัครมหาเสนาบดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ให้เลื่อนตำแหน่งเป็นอัครมหาเสนาบดี บริหารราชการแผ่นดินทั้งหมดช่วยข้าพเจ้าบริหารประเทศ ข้าพระองค์ขอบพระคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ท่านแม่ทัพหารเฝย ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ ซื่อสัตย์และกล้าหาญหาที่เปรียบมิได้คุ้มครองพระองค์และปราบกบฏสร้างความดีความชอบในสงครามหลายครั้ง แต่งตั้งเป็นแม่ทัพใหญ่ผู้พิทักษ์ประเทศ แต่งตั้งเป็นแม่ทัพใหญ่ผู้พิทักษ์ประเทศ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แต่งตั้งเป็นแม่ทัพใหญ่ผู้พิทักษ์ประเทศ ควบคุมกองทัพทั่วประเทศประธานตราสารคุ้มครอง ขอบพระคุณพระมหากรุณาธิคุณ พี่เขย และฉันล่ะ ฉันก็สร้างความดีความชอบเหมือนกันขับรถไฟขับรถถังฉันออกแรงมากเลยนะ เธอน่ะก็ไปที่กระทรวงโยธาธิการซะไปสร้างสิ่งใหม่ๆ เช่นรถสปอร์ตหรูที่วิ่งได้1,000 ลี้ต่อวันเรือยอชต์สุดฟุ่มเฟือย รถสปอร์ตเรือยอชต์นั่นคืออะไร แม้ว่าจะไม่เข้าใจ แต่พี่เขยให้ฉันสร้างต้องเป็นสิ่งดีแน่ๆ ฉันทำ ฮ่า พระมเหสี ทุกเรื่องจบสิ้นแล้ว เรื่องที่ยังไม่เสร็จในห้องพระตำหนักครั้งก่อน ครั้งนี้ข้าพเจ้าจะไม่ให้ใครมารบกวนเรา อ้าวพระเจ้าค่ะ ไม่เอาเลย
นี่ยังอยู่ในท้องพระโรงเลยนะ เลิกประชุม ทรงเสด็จ พระเจ้าข้าพระมเหสี ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ